The topic of this afternoon คือหัวข้อสำหรับบ่ายวันนี้นะครับ actually is part of the larger topic of this colloquium. ก็เป็นส่วนของหัวข้อใหญ่นะครับสำหรับ Colloquium ในปีนี้นะครับ Because this colloquium is focusing on teaching skills. เพราะว่าปีนี้นะครับเราก็กำลังเน้นทักษะในการสอนอยู่ As educators, we each have our area of specialization. ในฐานะที่เราเป็นนักการศึกษาแต่ละคนก็มีสาขาวิชาที่ชำนาญเฉพาะด้วยนะครับ Maybe it's science. Maybe it's accounting. ก็อาจจะเป็นการบัญชีนะฮะอาจจะเป็นวิทยาศาสตร์นะฮะ Maybe it's library. อาจจะเป็นปรลักษศาสตร์ก็ได้ Maybe นะครับ it's student services. หรือบริการนักศึกษานะครับ We each have our area of professional specialty. แต่ละคนก็มีหน้าที่รับผิดชอบนะครับตามแผนกนะฮะ And that is important. อันนี้ก็สำคัญ But we are all educators. ในขณะเดียวกันเราเป็นนักการศึกษาทุกคนด้วยนะครับ So in addition to our area of specialization, เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากแขนงที่เราชำนาญเฉพาะนะครับ we also need to know about education. เราจะต้องทราบเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับศึกษาศาสตร์การศึกษานะ And that includes how to be successful at teaching. ก็คือจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรในการสอนในการถ่ายทอด Helping students learn important things. การช่วยนักศึกษาเรียนรู้เนื้อหาที่สำคัญ Knowledge, ความรู้ skills, ทักษะ values, ค่านิยม attitudes, ทัศนคติ and we are each educators. แล้วเราแต่ละคนเป็นนักการศึกษาทั้งนั้นเลยนะครับ So this morning, together, we talked about nurturing faith. เพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้เราก็ได้พูดถึงเรื่องหล่อเลี้ยงความเชื่อ Because of all the things we want students to learn, เพราะว่าถ้าหากเราพูดถึงทุกอย่างที่เราต้องการให้นักศึกษาเรียนรู้นั้น the most important is they learn to have faith in God. สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเขามีความเชื่อความไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า And so this morning, we talked about some strategies ฉะนั้นในเช้าวันนี้เราได้พูดถึงกลยุทธ์บางอย่าง that we can use to help students grow in their spiritual life. ที่เราจะใช้ช่วยให้นักศึกษาเติบโตในการมีความเชื่อมากขึ้น And you shared some ideas. แล้วท่านทั้งหลายได้แบ่ง And they were ความคิด beautiful. และก็วิธีการซึ่งก็งดงามมากทีเดียว And I think this school year will be a wonderful experience. แล้วเชื่อแน่ว่าปีการศึกษานี้จะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับทุกท่าน As you intentionally purpose to help your students grow in their spiritual life. ในขณะที่เราตั้งใจที่เราเจตนาที่จะช่วยนักศึกษาเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ So I wish for you God's special blessing. ฉะนั้นก็อยากจะขอฝากพระพรของพระเจ้าสถิตอยู่กับทุกท่าน This afternoon, we are going to talk about another aspect of teaching skills. ในบ่ายวันนี้อยากจะพูดถึงทักษะการสอนอีกด้านหนึ่งนะครับ And that is helping our students to think. ก็เรื่องนี้ก็คือการช่วยให้นักศึกษาของเราคิดเป็น To think at high level of thinking. คือคิดเป็นไม่เพียงแต่ในเรื่องที่ง่ายๆแต่ในเรื่องที่ยากหน่อยด้วยนะฮะขั้นสูงนะฮะ You see, low-level thinking is just memorization. คือการคิดแบบขั้นต่ำก็คือการท่องจำนะครับ I mean, even a bird can memorize. ก็นกน้อยนะฮะก็ท่องจำอะไรต่ออะไรได้อยู่ใช่ไหม You tell it something many times, and pretty soon the bird will speak those words. คือถ้าหากเราสอนหลายครั้งสอนแล้วสอนเล่าในที่สุดนกก็อาจจะเรียนแบบคนเราได้แล้วพูดได้นะฮะ Memorization is important, คือการท่องจำนี้ก็สำคัญ
But it is not the most important. แต่ไม่ได้เป็นทักษะในการคิดที่สำคัญที่สุด We want students to think at high level. อยากจะให้นักศึกษาคิดเป็นในในขั้นสูงด้วย And the highest level of thinking is called creativity. แล้วขั้นสูงที่สุดนะครับก็เป็นการคิดแบบริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ We want students to think creatively. เราอยากจะสอนให้นักศึกษามีทักษะในการคิดเป็น So that is our topic this afternoon. นี่เป็นหัวข้อสำหรับบ่ายวันนี้นะครับ High level thinking. การคิดขั้นสูงนะฮะโดยเฉพาะสร้างสรรค์นะฮะ How can you help students to think creatively? เราจะช่วยนักศึกษาได้อย่างไรให้เขาคิดแบบริเริ่มสร้างสรรค์เป็น Now, you noticed something this morning. เช้าวันนี้ก็ได้สังเกตอะไรอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ We didn't finish everything about the topic. คือเราก็ไม่ได้จบเนื้อหาทั้งหมดเกี่ยวกับหัวข้อนะครับ But that is okay. ไม่เป็นไร It's better not to try to cover too much. ดีกว่าที่จะไม่พยายามที่จะศึกษาทุกหัวข้อนะครับ It's better to have quality than just quantity. คือคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณนะฮะถึงแม้ว่าเราไม่จบทุกหัวข้อแต่ว่าเราศึกษาลึกศึกษาให้เข้าใจ And the ideas you shared were very good quality. แล้วหัวข้อที่ท่านแบ่งปันนะครับคุณภาพสูงนะฮะมีคุณค่าสำคัญ But you say, how can we know the other concepts, the other ideas? บางท่านอาจจะถามว่าแล้วหัวข้อที่อาจารย์พูดไม่ถึงเราก็จะเรียนรู้ได้อย่างไร Well, the material, like you saw, has been translated English and Thai. คือเรื่องเนื้อหาของเรื่องก็แปลแล้วนะฮะมีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย And the material will be put online here at the university so you can download for your computer. แล้วก็คงจะไว้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะครับคงจะเป็นทางวิชาการนะฮะเพื่อเราสามารถที่จะดาวน์โหลดและก็ศึกษาด้วยตนเองนะฮะเนื้อหาที่ไปไม่ถึงนะฮะ And that way you can access the rest of the information. เพราะฉะนั้นจะสามารถที่จะศึกษาด้วยตัวเองสิ่ง Is ที่ that เราไปไม่ okay? ถึงโอเคไหม Okay. This afternoon, บ่ายวันนี้นะครับ I would like to begin with a riddle. ขอเริ่มต้นด้วยเรื่องปริศนาก่อนนะครับ Do you like riddles? ชอบไหมครับ You have to think, what can this be? ครับต้องตั้งใจคิดนะครับ Here is a riddle. เรื่องปริศนานะครับ What is greater than God, อะไรล่ะที่ยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้า more evil than the devil? ชั่วช้ากว่ามาร The poor have it, คนจนมีสิ่งนี้ the rich need it, คนรวยต้องการสิ่งนี้ and if you eat it, และหากท่านได้รับประทานสิ่งนั้น you will die. ท่านจะตาย Now, if anyone has heard this riddle ถ้า before, เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนแล้วนะครับ and you happen to know the answer, แล้วทราบคำตอบนะฮะ don't shout it out อย่าเพิ่งบอกนะครับ because we want everyone to think. อยากให้คนที่ไม่เคยได้ยินตั้งใจคิดก่อนนะครับ What can be the answer? คำตอบคืออะไรเอ่ย Does anyone think they know? Maybe. มีใครนึกว่าทราบคำตอบไหมฮะ ยกมือนะครับ Okay. Yes. Good. Good. I hope this will translate all right into Thai. We'll try. The answer to the riddle แล้วคำเฉลยนะครับ ก็คือ is nothing. Well, yes. If you eat nothing,
you will die. nothing ใช่ไหมครับไม่มีอะไรเลยนะฮะถ้าไม่ได้ทานอะไรเลยก็ตายใช่ไหมครับ There is nothing greater than God, มีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่า nothing พระเจ้า more ไม่มี evil นะ than ครั the บ devil. ไม่มีอะไรชั่วช้ากว่ามา The รซาตาน poor have nothing. คือคนจนไม่มีอะไร The rich need nothing. คนรวยไม่ต้องการอะไรใช่ไหม And if you eat it, you'll die. ถ้าไม่ได้ทานอะไรเลยท่านคงจะตาย Now, the reason I shared the riddle with you ก็เหตุผลที่อาจารย์เล่าเรื่องปริศนานี้ is ให้ฟัง because this riddle was used in a research study. เพราะว่าเขาได้ใช้เรื่องนี้แหละในการทำวิจัยนะครับ They asked this riddle to graduates of a very prestigious university. คือเอาเรื่องปริศนานี้ถามผู้ที่จบที่สำเร็จจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งนะฮะ Those who were graduating from Stanford University. ครับมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับ And they also asked the riddle นอกจากนั้นเขาก็ได้ถามอีก to kindergarten children. เด็กอนุบาลนะฮะกลุ่มหนึ่งนะฮะ And this is a result. ผลก็คืออย่างนี้ครับ 80% of kindergarten children got it. 80% ของเด็กอนุบาลตอบได้นะฮะ Only 17% of Stanford graduates. สแตนฟอร์ดแค่ 17% ที่ตอบได้ถูกต้องนะครับ Why? ทำไมล่ะ One of the individuals who has done more research on creativity than almost anyone else คือนักวิจัยท่านหนึ่งที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้มากนะฮะเกี่ยวกับการคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะฮะก็ได้บอกนะฮะ is the late E. Paul Torrance. ครับชื่อ E. Paul Torrance นะฮะ And he devised a way to measure creativity of adults, of young people, and even children. แล้วเขาก็ได้สร้างตารางที่เขาใช้ในการวัดความคิดสร้างสรรค์ของทั้งผู้ใหญ่เยาวชนและก็เด็กเล็กนะครับ It's called the figural test of creativity. ครับอันนี้ก็เป็นชื่อของวิธีทดสอบนะฮะ figural test of creativity And he administered that research test to adults. เขาก็เลยเอาสอบนี้แหละนะให้ผู้ใหญ่สอบนะฮะเพื่อวัด And he discovered that people 40 years old, 35 years old, 30 years old, 25 years old had the same index of creativity. ปรากฏว่านะฮะดัชนีของความคิดสร้างสรรค์สำหรับคนอายุ40 35 30 25เท่ากันหมดนะฮะ Of the people, only 5% were highly creative. ครับมีเพียง 5% นะฮะที่ว่าคิดสร้างสรรค์ในระดับสูงได้นะฮะ He administered the test to individuals who were 20 years old. ต่อไปนะฮะสอบกลุ่มที่มีอายุ20 ปีนะครับ About 10% were creative. ประมาณ 10% นะฮะที่คิดสร้างสรรค์ได้เก่ง 15-year-olds, อายุ 15 นะครับ about 20% were creative. ประมาณ 20% นะฮะที่คิดริเริ่มเป็นนะฮะ 10-year-olds, อายุ 10 ปี about 40% were creative. ประมาณ 40% นะครับคิดสร้างสรรค์ในระดับสูงนะฮะ 5-year-old children, อายุ 5 ปีนะครับ 95% were highly creative. 95% นะครับก็คือรับคะแนนสูงนะครับในดัชนีของท่าน So, what happened between 5 and 25? ฉะนั้นอะไรเกิดขึ้นระหว่างอายุ 5 ขวบไปถึงอายุ 25 ปีนะฮะ 5-year-old, 95% creative. อายุ 5 ปี 95% นะฮะ Highly คิดสร้างสรรค์ creative. ในระดับสูงด้วย 25-year-olds, อายุ 25 ปี only 5% แค่ creative. 5% ที่คิดสร้างสรรค์ได้ในระดับสูง What happened? อะไรเกิดขึ้นนะครับ They went to school. เขาได้เรียนหนังสือที่โรงเรียนนะครับ
Because our school is very good at developing a certain kind of thinking. คือโรงเรียนทั้งหลายของมนุษย์เรานี้แหละนะฮะรู้สึกว่าทำหน้าที่ได้ดีในการคิดชนิดหนึ่งนะฮะ It's called convergent thinking. ครับเป็นการคิดที่ว่าแต่ละคนก็ต้องเข้าไปให้คิดแบบเหมือนกันหมดนะฮะ Everyone must come to same answer. คือทุกคนก็จะต้องมาถึงคำตอบข้อเดียวกันนะครับ We have very little opportunity for students to engage in divergent thinking. รู้สึกว่ามีโอกาสน้อยเหลือเกินที่นักศึกษาจะคิดในลักษณะที่ว่าต่างคนจะมีคำตอบ To ที่ไม่เหมือน think กัน of นะฮะ new ways and different ways. ที่จะคิดถึงวิธีแบบใหม่นะครับที่จะทำอะไรไป Very little opportunity. โอกาสรู้สึกจะน้อยเหลือเกินในระบบการศึกษานะฮะ And if you don't use it, คือถ้าหากเราไม่ได้ใช้สิ่งที่เรารับ you lose it. เราก็จะสูญเสียสิ่งนั้นไปด้วย And so by age 25, ถึงอายุ 25 ปี most people คนส่วนมาก have only little creativity left. ความคิดสร้างสรรค์เหลือน้อยมาก And it's buried very deep underneath. เห็นมันถูกฝังลึกๆลงไปด้วยนะฮะ That's tragic. น่าเสียดายเหลือเกินใช่ไหม Only 5% of the population แค่ 5% ของประชากรนะครับ are highly creative. ที่คิดสร้างสรรค์ในระดับสูงนะฮะ The rest, their creativity has been buried สำหรับคนอื่นความคิดสร้างสรรค์ของเขาถูกฝังไปเรียบร้อย under many layers of convergent thinking. ครับภายใต้แนวคิดที่ต้องหาแต่คำตอบเดียวนะครับหลายๆชั้น Here's an insight on creativity. ก็ความจริงนะครับของเรื่องการคิดสร้างสรรค์นะครับ Pablo Picasso. จากพาโบโลปิกัสโซ Have you heard of Pablo Picasso? เคยได้ยินชื่อของท่านบ้างหรือยัง Yes? You see some of these paintings? เคยเห็นภาพที่ท่านวาดบ้างใช่ไหมครับ Very creative painter. ครับเป็นท่านที่มีความคิดริเริ่มมากเลย This is what Pablo Picasso said. นี่ก็เป็นสิ่งที่ท่านกล่าวนะครับ Every child is an artist. เด็กทุกคนที่เกิดมาเป็นศิลปิน Every child is creative. ครับเด็กทุกคนนะครับมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ในตัวเขา The problem is to remain an artist when you grow up. และสิ่งที่เป็นปัญหานะครับก็คือว่าที่จะรักษาความคิดสร้างสรรค์การเป็นศิลปินเมื่อเขาโตไปแล้วนะครับ What is he saying? เขากำลังบอกเราว่ายังไงนะ Creativity is at risk. คือความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่เสี่ยงนะครับ Why is this important? ทำไมเรื่องนี้สำคัญ I want to read a passage from Matthew chapter 13. ขออ่านใจความจากมาธิวบทที่ 13 นะฮะ These are words of Jesus. นี่ก็เป็นคำสอนขององค์พระเยซูนะครับ And he says, every teacher, ธรรมจารย์ทุกคนนะครับ who has been instructed in the kingdom of heaven ที่ได้เรียนรู้ถึงแผ่นดินสวรรค์แล้ว is like the father of a house ก็เป็นเหมือนเจ้าของบ้าน who brings from his storeroom new treasure as well as old. ที่เอาทั้งของใหม่และของเก่าออกจากคลังของตน You know what I have discovered? อาจารย์ได้ค้นพบอะไรทราบไหมฮะ Sometimes as teachers, คือบางครั้งเราก็เป็นครูเป็นอาจารย์กัน we are very good with old treasure. เราก็เลยได้นำสมบัติชิ้นเก่าออกมาได้เก่งนะครับ Oh, yes. We teach our classes the way we have always taught them. เราสอนวิชาแต่ละวิชาเหมือนที่เราเคยสอนมาแล้วหลายปี Actually, we teach our classes the way they taught the class to us. เราอาจจะสอนโดยวิธีที่อาจารย์ของเราเคยสอนให้เราโดยซ้ำก็ได้
And our notes are on paper that is yellow. แล้วแผ่นกระดาษที่ใช้บรรยายมันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลือง And we could even teach while sleeping. เราก็สอนขณะที่หลับอยู่ได้ We have so memorized what we're going to say. เราก็ได้ท่องทุกสิ่งทุกอย่างที่เราก็จะสอนให้เขา But there is nothing fresh, ไม่มีอะไรใหม่ nothing new. ไม่มีอะไรสดใส No wonder the students are bored. ทำไมนักศึกษาจึง So are we. จึงเบื่อ บางทีเราเองก็เซ็งด้วย But what did Jesus say? แต่พระเยซูสอนว่าอย่างไร The teacher ผู้สอน must bring out of the treasure ก็ต้องนำออกมาจากคลัง things that are old, ทั้งสิ่งที่เก่า but also things that are new. และสิ่งที่ใหม่ด้วย Now, I want you to understand. โปรดเข้าใจด้วยนะครับ Old things are valuable. คือของเก่านี้มีค่านะครับ They are treasure. ก็เป็นสมบัติ Every year, I am more convinced about that. ก็ทุกปีที่ผ่านไปอาจารย์ก็เชื่อเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ But Jesus says, don't just bring the same old things. แต่พระเยซูบอกว่าอย่านำจากแต่ของเก่าออกมาเรื่อยนะครับ You must also bring new things, จงนำสิ่งใหม่ออกมาเช่นกัน fresh things, คือสิ่งที่สดใส sparkling ใหม่ things. So, do you remember in the beginning จำได้ไหมครับว่าในปฐมกาลนะครับ when God created the world, ตอนที่พระเจ้าทรงสร้างโลก He created human beings. พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ And Genesis chapter 1, verse 26 and 27 ปฐมกาลบทที่1ข้อ26-27 กล่าวว่า says that He created us in His image. ว่าพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาในตามพระฉายาของพระองค์ To be like Him. ให้มนุษย์เหมือนกับองค์พระผู้เป็นเจ้า In fact, the concept of in His image คือแนวคิดนะฮะว่าเราถูกสร้างขึ้นในพระฉายาของพระเจ้า the image of God ครับพระฉายาของพระเจ้า is very important in Adventist education เป็นแนวคิดที่สำคัญมากในการศึกษาแอดเวนทิสต์ because the purpose of Christian education is to restore our students to the image of God. เพราะว่าจุดประสงค์ของการศึกษาคริสเตียนก็คือเพื่อจะให้นักศึกษากลับเข้าไปสู่พระฉายาของพระเจ้า The way God created them. เหมือนกับที่พระองค์ได้สร้างตั้งแต่แรก Now, if I were to ask you the question, หากว่าจะถามคำถามต่อไปนี้นะครับ so what is God like? คือองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นอย่างไร Would that be an important question? เป็นคำถามที่สำคัญไหม What do you think? ว่าอย่างไรครับสำคัญไหมฮะหรือเปล่า The question, what is God like? พระผู้เป็นเจ้าเป็นอย่างไร Is that an important question? สำคัญเป็นคำถามที่สำคัญไหมฮะ Well, yes, it must be. คำถามที่สำคัญแน่นะครับ Because if we are to help our students be more like God, คือถ้าหากวัตถุประสงค์ to have the character of God in their life, ของการศึกษาก็คือให้นักศึกษาคล้ายกับพระองค์มากยิ่งขึ้นมีพระอุปนิสัยของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเขา then we must know what is God like. ถ้าอย่างนั้นเราต้องทราบก่อนนะฮะว่าพระองค์ทรงเป็นอย่างไร So help me. ฉะนั้นขอความช่วยเหลือนะฮะ What is God like? พระองค์ทรงเป็นอย่างไร Like Jesus. เหมือนพระเยซู What is Jesus like? แล้วพระเยซูเป็นอย่างไร What does the Bible say God is like? คือพระคัมภีร์ได้บันทึกว่าอย่างไรนะฮะว่าพระเจ้าเป็นอย่างไร God is love. พระเจ้าทรงเป็นความรัก
So we want our students to also เพราะฉะนั้น love เราอยากจะให้นักศึก others. ษาของเรารักคนอื่นเป็น Yes. ใช่ไหม God is wow. I was wondering if someone was going to say that. พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างนะฮะอาจารย์ก็กำลังรอให้ใครตอบแบบนี้ครับ Actually, we could say many things about God. จริงแล้วก็มีหลายอย่างที่เราจะพูดเกี่ยวกับ God พระเจ้า is merciful. พระองค์ทรงมีเมตตากรุณา God is patient. พระองค์ทรงอดทนอดกลั้น God makes decisions. พระองค์ทรงตัดสินใจ God communicates. พระองค์ทรงสื่อสาร God wants to have relationships. พระองค์ทรงต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ And กับ that เรา all is important. เรื่องต่างๆเหล่านี้สำคัญทั้งนั้น But the only description of God แต่ว่าคำบรรยายลักษณะของพระองค์ before it says, and God made us in his image, ก่อนที่บันทึกไว้ว่าพระองค์ทรงสร้างเราตามพระฉายาของพระองค์ the only description of God is God the Creator. ก็คือว่าพระองค์พระผู้สร้างนะครับ Later in the Bible, it says God is love. คือตามหลังถึงจะพูดว่าพระองค์ทรงเป็นความรักนะฮะ Later in the Bible, it says God is merciful. ตามหลังก็ได้บันทึกไว้ว่าพระองค์ทรงประกอบด้วยเมตตากรุณา But before it says God made man in his image. แต่ก่อนที่บันทึกไว้ว่าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์นั้น There is only one description about God. มีคำอธิบายลักษณะของพระองค์แค่อย่างเดียวนะครับ And that is God the Creator. พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้าง So, being made in the image of God ฉะนั้นการถูกสร้างตามพระฉายาของพระองค์ must include creativity. ต้องรวมถึงความการคิดแบบสร้างสรรค์นะฮะ And if we want to help our students be more like God, ถ้าเราอยากจะให้นักศึกษาของเราเหมือนกับพระองค์มากยิ่งขึ้น then we must help them be more creative. เราจะต้องช่วยให้เขาสร้างสรรค์ริเริ่มได้มากกว่าปัจจุบันนะฮะ Now, I want you to remember something. ช่วยจำอะไรไว้อย่างหนึ่ง When God created Adam, เมื่อพระองค์ทรงสร้างอาดัม he formed him with his own hands. คือปั้นขึ้นมาด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง He gave him breath of life, ทรงระบายลมหายใจเข้าไปในปอดของเขา and man became living being. และอาดัมก็กลายเป็นคนที่มีชีวิตผู้มีชีวิต Then what did God ask Adam to do? หลังจากนั้นพระองค์ได้สั่งให้ What อา was ดัมทำอะไร Adam's first assignment? คืองานชิ้นแรกของอาดัมคืออะไร Oh, you know, to name the animals. คือตั้งชื่อให้กับสัตว์ต่างๆทั้งหลายใช่ไหม Now, do you think God already had a name for each animal? เป็นไปได้ไหมฮะว่าพระองค์ก็มีชื่อเรียบร้อยแล้วสำหรับสัตว์แต่ละชนิด Don't you think it would be easier for God to simply say, Adam, this is lion. ไม่ง่ายกว่าหรือที่ว่าพระองค์จะบอกอาดัมว่านี่สิงโต Adam, this is giraffe. อาดัมนั่นก็คือยีราฟ Adam, this is elephant. นี่ก็คือช้างนะครับ Right? ไม่ง่ายกว่าหรือที่พระองค์จะทำแบบนี้ That would be easier. ง่ายกว่า And Adam, don't forget, อย่าลืมนะอาดัม because there will be exam on Monday. วันจันทร์สอบย่อยด้วยนะฮะ But God did not do that. แต่พระองค์ไม่ได้ทำแบบนั้นครับ God asked Adam to give the names to the animals. คือพระองค์มอบหน้าที่ที่จะตั้งชื่อให้สัตว์แก่อาดัมนะฮะ Why? Why was that first assignment? ทำไมนะฮะพระองค์จึงมอบหน้าที่นี้ให้อาดัมเป็นผู้ทำนะฮะการตั้งชื่อนะฮะ
because God values creativity more than rote memorization. เพราะว่าพระองค์ทรงเห็นคุณค่าของการสร้างสรรค์มากกว่าการท่องจำจริงไหมครับ Yeah. ใช่ไหม So, I want to read to you a statement from the book Education. อยากจะอ่านข้อความจากหนังสือการศึกษาให้กับท่านนะครับ It's found on page 17 of that book. หน้า 17 นะครับ Have you read the book Education? ท่านได้อ่านหนังสือการศึกษาแล้วหรือยังครับ Every person who is working at this university should read the book Education. ทุกคนที่ทำงานในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ควรที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ If you haven't read it yet, ถ้ายังไม่ได้อ่านนะฮะ you must read it right away ต้องอ่านต้องรีบอ่านนะครับ because it is the foundation for the education that is offered at this เพราะ university. ว่าก็เป็นรากฐานสำหรับการศึกษาที่มีในมหาวิท And ยาลั if ย you แห่ง are นี้ working here as an educator, ถ้าทำงานที่นี่เป็นนักการศึกษา you need to understand why this university is different. ต้องเข้าใจว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้แตกต่างไปจากมหาวิทยาลัยอื่นอย่างไร And this is from the book Education. จากข้อความนี้มาจากหนังสือเล่มนี้ครับ It says, every human being. เขียนไว้ว่ามนุษย์ทุกคน How many? ใครนะครับ Does that include you? รวมถึงท่านหรือเปล่า Does that include your students? หมายถึงนักศึกษาของเราด้วยเปล่า Every human being. มนุษย์ทุกคน Created in the image of God. ที่ถูกสร้างจากพระฉายาของพระเจ้า Is endowed with a power like that of the Creator. ได้รับพลังอย่างพระผู้สร้าง Notice, a power like that of ได้รับพลัง Creator. อย่างใครนะฮะอย่างพระผู้สร้าง She says that power, like the Creator, is individuality. คือ Individuality. พลังที่ได้รับนะครับนั่นแหละนะฮะในเป็นพลังในการเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่นนะฮะ Individuality is another word for creativity. ครับคือก็อาจจะเป็นอีกคำหนึ่งที่หมายถึงการ To do สร้างสรร things ค์นะ that ฮะ are different from what others do. การที่ว่าเราเป็นคนที่ไม่เหมือนกับคนอื่นๆนะฮะ That are innovative, unique. ไอ้ภาษาไทยใช้คำว่าอะไรนะเอกลักษณ์อัตลักษณ์หรืออะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมครับครับเราไม่เหมือนคนอื่นนะฮะ The power to think creatively and to act creatively. ในการที่จะคิดสร้างสรรค์ในการที่จะทำสร้างสรรค์นะฮะ So, are you creative? เราก็เลยเป็นคนที่สร้างสรรค์ไหม Maybe not. Do you have the power to be creative? เรามีพลังที่จะเป็นคนสร้างสรรค์ไหม You see, some of us, we feel we are not creative. คือเราบางคนอาจจะรู้สึกนะฮะว่าแบบสร้างสรรค์นั้นมันก็หายไปกับ 95% ใช่ไหมฮะ But what does it say? แต่ว่าใจความที่นี่เขียนว่าอย่างไร Every human being มนุษย์ทุกคนนะครับ has been given a gift by the Creator. ได้รับพลังนะฮะจากพระผู้สร้าง Creativity การคิดสร้างสรรค์นะฮะ to think and to do. ที่จะคิดที่จะท Then it says, the men and women in whom this power is developed ำกับคนที่ได้รับพลังเช่นนี้แหละฮะ are those who become leaders. เป็นผู้ที่แบกความรับผิดชอบนะฮะเป็นผู้นำนะฮะ Do you want your students to become leaders? เราอยากจะให้นักศึกษาของเรา To have impact on society? เป็นผู้นำนะฮะให้มีอิทธิพลที่ดีในสังคมไหมฮะ Then you need to help them be creative. ถ้าอย่างนั้นเราก็เลยต้องช่วยให้เขาเป็นคนสร้างสรรค์นะฮะ
And I want you to notice the last statement. ให้สังเกตข้อความสุดท้ายนะครับ It is the work of true education การศึกษาที่แท้จริง to develop this power, คือการปลูกสร้างพลังนี้ to train the youth to be thinkers, ฝึกฝนเยาวชนให้เป็นนักคิด and not just reflectors of other men's thoughts. ไม่ใช่เพียงอ้างอิงหรือสะท้อนนะฮะถึงความคิดของคนอื่น Uh-oh. So when you teach your classes, ฉะนั้นถ้าเราสอนวิชาของเรานะฮะ what do you want the students to do? เราอยากจะให้นักศึกษาทำอย่างไร You must write it exactly the way it's in the textbook. เขียนเหมือนเป๊ะๆกับที่อยู่ในคู่มือใช่ไหม If not, it is wrong. ไม่อย่างนั้นก็หักคะแนนนะครับ You must write it the way I said. จะต้องบันทึกในลักษณะเดียวที่อาจารย์ได้พูดได้สอน You are training your students to be เรากำลังสอนนักศึกษาของเราให้เป็นอะไรครับ reflectors ผู้สะท้อนความเห็นของอาจารย์ใช่ไหมครับ of other men's thoughts. ครับอ้างถึงความคิดของผู้แต่งคู่มือหรือผู้สอน We want to develop students to be แต่ thinkers, เราอยากจะสอนให้เขาเป็นนักคิดนะฮะ creative thinkers. คิดริเริ่มสร้างสรรค์ So, how can you do that? เราจะทำได้อย่างไร First of all, I think it's important to understand what is creativity. อันดับแรกเราคงต้องเข้าใจนะครับว่าการความสร้างสรรค์เป็นอย่างไรนะครับ Look at your hand. ลองดูมือนะครับของท่านนะครับ Now look at the screen. เดี๋ยวนี้ก็ดูที่จอนะครับ One of my favorite definitions of creativity คือคำนิยามของการคิดสร้างสรรค์ที่อาจารย์ชอบมากนะครับ is this one, เป็นต่อไปนี้นะครับ written by Edwin Land, who invented the instant camera. ครับก็คนนี้เป็นคนที่ประดิษฐ์กล้องถ่ายรูปที่ถ่ายได้ทันทีแล้วก็ได้ภาพเมื่อก่อนนะฮะ He said, creativity is the sudden cessation of stupidity. การชะงักการหยุดโง่แบบกระทันหันนะครับ And it's true. We sometimes do very stupid things คือบางทีเราก็ทำอะไรที่โง่เขลานะฮะ because we are not thinking. เพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดอยู่นะครับ We are just doing them the way we've always done แต่ it. เราก็ทำแบบเดิมๆของเรานั่นแหละ Here's another definition I like very much. นี่เป็นคำนิยามอีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์ชอบนะฮะ Making the simple complicated, that's easy. การทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ก็เป็นสิ่งที่เราทำได้คล่องนะครับเราทำได้บ่อย But making the complicated simple, แต่การทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย awesomely simple. คือไม่ใช่ง่ายธรรมดาแต่ว่าง่ายมากเลยนะฮะ Now that is creativity. นั่นคือความสร้างสรรค์นะครับ So when you teach your class, ฉะนั้นถ้าเราสอนนะฮะ which one are you doing? เรากำลังทำแบบไหน Making the simple complex so nobody understands? เรากำลังจะให้เรื่องง่ายเป็นเรื่องยากหรือเปล่า Or making the complex awesomely เราเอา simple? เรื่องที่ซับซ้อนที่ยุ่งยากให้มันเรียบง่าย So students say, aha! จนกระทั่งนักศึกษาจะมีความรู้สึกเลยว่า I got it ปิ๊ง Oh, bing. Good. If you can do that, you're being creative. ถ้าทำแบบนั้นแหละนะฮะคือเรากำลังสอนอย่างสร้างสรรค์นะครับ He also said,
นอกจากนั้น creativity is more than just being different. คือความสร้างสรรค์นะครับมากกว่าความแตกต่างนะฮะ Have you seen sometimes young people that walk around with purple hair? เคยเห็นเยาวชนนะฮะที่ผมสีม่วงนะครับ Green hair, yeah. ยื่นขึ้นสีเขียวอะไรอย่างนี้นะฮะ I asked them, why do you do that? อาจารย์เคยถามเลยนะฮะว่าทำผมแบบนี้ And they เพ say, ราะอะไร I want to be different. บางคนก็ตอบเลยว่าอยากจะไม่เหมือนคนอื่น There's only one problem. ก็มีปัญหาอย่างเดียว There goes one with green hair. คนหนึ่งที่มีผมสีเขียวก็ And เดินไป behind him is another one with green hair. ตามหลังก็มีอีกคนหนึ่ง And another ย้อม one. เขียวเหมือนกัน So, what are they doing? ก็ทำอย่างไรกันอยู่นะฮะ Actually, they're just reflecting. เขากำลังสะท้อนจากสังคมรอบตัวอะไร Because creativity is not just being different. เพราะว่าสร้างสรรค์ก็ไม่เหมือนกับ Anybody ที่เรา can แตก be ต่างไป strange. That's easy. ครับการทำตัวเป็นแปลกประหลาดนะฮะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ What's more difficult is to be unique in a meaningful way. แต่สิ่งที่ยากกว่านี้นะฮะการที่เราไม่เหมือนคนอื่นในทางที่มีความหมายและมีประโยชน์ So, how do we help students to be creative in meaningful ฉะ ways? นั้นเราช่วยให้นักศึกษาเป็นคนสร้างสรรค์ในวิธีการที่มีประโยชน์มีความหมาย Maybe we need to mention the difference between big C and little c creativity. คือเราอาจจะต้องแยกแยะระหว่างคือ creativity ขึ้นด้วยอักษร C ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษมีอักษรใหญ่กับอักษรเล็กอาจารย์จะอธิบายว่ามันแตกต่างกันอย่างไร Big C creativity. ถ้าเป็น C ตัวใหญ่นะครับสร้างสรรค์ Everybody looks and they say, wow, ทุกคนก็มองแล้วก็เห็นแล้วก็บอกว่าว้าว that is so creative. Picasso. นั่นแหละนะฮะแต่อันนั้นสร้างสรรค์แบบประทับใจมากเหมือนพิกัสโซ And there have been people like Mozart or Einstein คนที่ชื่อดังในประวัติศาสตร์เช่นโมซาร์ทไอน์สไตน์ that everyone says, whoa, they are so creative. ก็พอเห็นฝีมือของแต่ละคนโอ้โหคนเหล่านั้นแหละสร้างสรรค์ But I want to give you a warning. แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ Van Gogh, แวนโกก็เป็นนักวาดใช่ไหมครับคนดังคนหนึ่ง great artist, ครับก็เป็นคนนักวาดที่ยิ่งใหญ่ only sold one painting before he died. ถ่ายภาพของท่านได้แค่ภาพเดียวก่อนที่ตายไปนะครับ 100 years later, exactly. แล้ว100 ปีภายหลังนะครับพอดีเลยเป๊ะนะฮะ100 ปี Just one of his paintings, คือภาพเพียงภาพเดียวของท่าน Dr. Gachet, was sold for $82 million. ขายได้82เหรียญสหรัฐนะฮะแค่ภาพเดียวนะฮะ So sometimes you have to wait 100 years for people to recognize your creativity. บางทีต้องรอคอยให้คนอื่นเห็นคุณค่านะครับของความสร้างสรรค์ของเรา But all of us There can are- have small c creativity. แต่เราทุกคนก็จะมีความสร้างสรรค์ประเภทที่เรียกว่าสีเล็กนะครับ And small c creativity is to solve problems in our lives creatively. คือ small c ก็คือสีเล็กหมายถึงการแก้ไขปัญหาในชีวิตของเราโดยใช้ความสร้างสรรค์ For example, if you don't have a knife to cut the cheese, สมมุติว่าเราไม่มีมีดที่เรากำลังจะพยายามตัดเนื้อแข็งนะฮะ then use a coin. เพราะอย่างนั้นก็ใช้เหรียญก็ได้ Is that creativity? สร้างสรรค์หรือเปล่า Yes. ความสร้างสรรค์ใช่ไหม It's a way to solve a problem ก็เป็นวิธีที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ in a different way, วิธีไม่เหมือนคนอื่น in a meaningful way. แต่ว่าก็มีประโยชน์ So, let's try something. อยากให้เราลองนะครับ Creativity is made up of some elements. คือความสร้างสรรค์ประกอบมีส่วนประกอบอะไรบางอย่างนะครับ Here are 4 of them.
อันนี้ส่วนประกอบ4อย่างด้วยกันนะครับ That was important point. ประเด็นสำคัญใช่ไหมครับฝ่าร้อง Okay. I would like for us to take a few moments to experience these four. ก็อยากจะให้เราประสบส่วนประกอบ4อย่างนี้นะครับด้วยตัวเองนะครับ There are actually many elements of creativity, ความจริงมีส่วนประกอบมากกว่านี้นะครับ but the four most important ones are the first แต่ four. คิดว่า4อย่างแรกเป็นอย่างที่สำคัญกว่าเพื่อนนะฮะ Fluency, อันแรกก็คือ flexibility, ความคล่องแคล่วนะครับ originality, ยืดยืนดั้งเดิม and elaboration. และก็ความละเอียด And you say, okay, what is that? แต่ละข้อนี้ล่ะฮะคืออะไรนะ Okay, let's experience. ก็ให้เราประสบ Are you ready? พร้อมหรือยัง You have some paper? มีกระดาษหรือเปล่า You have a pencil or มี pen? ปากกา มีดินสอไหมครับ Okay, it's time to see. ถึงเวลา Okay. I am going to show you an object. คือเดี๋ยวจะเอาวัตถุมาให้ท่านเห็นนะครับ And when I show you the object, หลังจากให้ท่านเห็นแล้ว you will have 60 seconds จะให้เวลา 60 วินาที One นะครับ minute 1 นาทีนะครับ to write on your paper ที่จะบันทึกบนแผ่นกระดาษ as many and as different uses possible for the object. การใช้ที่แตกต่างและการใช้มากมายเท่าที่จะคิดได้นะฮะสำหรับสิ่งที่อาจารย์จะชูขึ้นนั้นนะฮะ Do you understand your assignment? เข้าใจหน้าที่หรือยังครับ I will show you an object. เดี๋ยวจะเอาสิ่งโผล่ขึ้นมาให้เห็นนะครับ And in 1 minute, หลังจาก1 นาที you will write on your paper คือใน1 นาทีเราก็จะบันทึกที่แผ่นก as ระดาษ many uses possible วิธีใช้มากที่สุด for this object. สำหรับสิ่งนั้น As many as you can, you will write down. มากที่สุดเท่าที่เราคิดได้นะครับ As different uses as you can think of, you will write down. พยายามให้แตกต่างกว้างๆอะไรอย่างนี้นะฮะโอเค Do you understand your assignment? เข้าใจหรือยังครับ Anyone have a question? มีคำถามก่อนไหม Are you ready? พร้อมหรือยัง Yes, question. อาจจะเน้นวิธีใช้มากกว่าประโยชน์ก็ได้นะกับวิธีใช้ Okay. Any other question? มีคำถามอื่นไหมครับ Are you ready? โอเค Okay. Okay. So, I will show you the object. โอเคก็กำลังจะแสดงให้เห็นสิ่งนั้นนะครับ The object วัตถุนั้นน่ะ is วัตถุก็คือ a pen. ปากกา Begin. เริ่มได้เลยครับ Finish. จบนะครับ Okay. You have your list. แต่ละคนคงจะมีหัวข้อรายการต่างๆที่บันทึกอยู่ Now, what we will do is we will look on the screen at some list. เราก็จะดูวิธีใช้นะครับที่มีคนเคย And คิ the ดขึ้นมา first thing that we are going to score
is your index of fluency. แล้วสิ่งแรกที่เราจะพยายามวัดอยู่ก็คือ Because ความ fluency คล่องแคล่วของเรานะฮะ is one of the ingredients of creativity. เพราะว่าคล่องแคล่วเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งของการ And สร้างสรรค์ fluency is the number of ideas that you wrote down. คือความคล่องแคล่วมันหมายถึงว่าจำนวนนะครับของวิธีใช้ปากกาที่เราคิดขึ้นมา For example, we have two persons. เราอาจจะมีคนสองคน Person A wrote, draw a ค circle, นที่หนึ่งบอกว่าวาดวงกล draw a ม picture, วาดรูป write your เขี name, ยนชื่อ write a letter. แต่งจดหมาย Person B wrote, write a note, จด mark how tall you are on the wall, ก็ขีดว่าเราสูงเท่าไหรที่ฝาผนัง draw a cartoon, เขียนการ์ตูนวาด play a little game, เล่นเกม trace an outline, คืออาจจะวาดตามรูปของสิ่งของ write a test, เขียนข้อสอบ correct the test. Sounds like a teacher. น่าจะเป็นครูนะครับที่เขียนตรงนี้แหละหรือเปล่า Okay, so what is the fluency of the first person? คือถ้าพูดถึงความคล่องของคน A นะครับ What is their score? คะแนนเท่าไหร่ Yes, good. Their score is 4. คะแนนก็ได้ What is the score of the second person? 4แล้วคนที่สองนะครับได้เท่าไหร่ Good. Their score is ได้7นะครับ 7. I want you to score yours. เดี๋ยวนี้ให้คะแนนกับตัวเองนะครับ So just count. How many ideas หน้า did you เปล่า have? นะครับว่าได้ความคิดกี่อย่างนะครับ Fluency is the number of ideas, regardless of what the idea โอเค is. คือเราก็ไม่ประเมินนะครับว่าความคิดคืออะไรแต่เพียงแต่นับจำนวนเอานะครับ Actually, if your score is 7 or higher, ถ้าคะแนนของท่าน7หรือสูงกว่านี้ you have a high score of fluency. คือทางด้านคล่องแคล่วนะเป็นคะแนนที่สูงนะครับ But fluency is only one part of creativity. แต่ความคล่องนี้ก็เป็นแค่ส่วนประกอบส่วนเดียวนะครับ It is a good part ก็เป็นส่วนที่ดีนะครับ because maybe if you only think of one idea, คือถ้าเรามีความคิดแค่อย่างเดียวนะฮะ it is not so likely you will have creative ideas as if you have more ideas coming out. เรามีความคิดหลากหลายก็โอกาสที่จะใช้ประโยชน์นะฮะก็มีมากขึ้นด้วย But there is a second element. แต่ว่ามีส่วนประกอบอย่างที่สองนะครับ The second element ที่สอง is called flexibility. เรียกว่ายืดหยุ่นนะครับ Now, flexibility is the number of different ideas. คือทีนี้หมายถึงวิธีใช้ที่แตกต่างนะครับประเภทที่แตกต่าง Now, let's illustrate. ขอยกตัวอย่าง Here's the person that we looked at already, person โอ B. เคคน B นะครับเราดูไปแล้วนะครับ Remember what they said? เขาก็เขียนได้7อย่างใช่ไหมฮะ And here is another person, person C. นี่เป็นคน C นะครับ This is what they wrote. คน C เขียนแบบนี้ครับ First, write a letter. เขียนจดหมาย Next one, take it apart แกะตัวปากกานะครับ and use it แล้วก็ใช้ to make circles. ในการเขียนวงกลมนะครับ Okay. Next, use it to scratch your back. เกาด้านหลังนะฮะ Use it to put down on the floor ครับ beside the door ให้ประตูไม่ปิดสนิทนะฮะแต่ว่าให้มันเปิดค้าง so อ that ยู่ when the นะฮะ door closes, it won't lock. คือประตูจะได้ไม่ล็อกนะฮะ It won't close all the way. Use it as a wheel for a small car. ใช้เป็นล้อของรถเล็กๆนะครับ Use it as a baton. ใช้ในการนำเพลงนะครับ Use it as straw. ใช้เป็นหลอดดูดนะครับ Okay. Now, do you notice something different between these two lists?
คือรายการทั้งสองนี่แหละแตกต่างกันหรือเปล่าครับ Which one do you think has more flexibility? อันไหนยืดหยุ่นกว่ากันนะครับ You see, if we look at the first one, คือถ้าหากเราดูด้านซ้ายนะครับ to write a note เขียนโน้ตเขียนจดบันทึก is นะครับ using the pen ก็เป็นการใช้ to ปาก write, กา to make lines, ใน to การ mark. เขียนในการขีดเส้นนะครับ But so is the next one. และก็วิธีที่สองก็เป็นการขีด When เส้ they น mark เช่นกัน how tall, Wow. they're still using คน it สูง to เท่าไหร่ mark. ก็กำลังใช้ในการเขียนอยู่ To draw, same thing. ก็การวาดการ์ตูนก็เช่นกัน To play the game. เล่นเกม To trace the outline. อ่าฮะ To write the test. To correct the test. คือก็เป็นการใช้ All of them is using the pen to do the same thing, คือเรากำลังจะใช้ปากกาในการเขียน to make marks. คือเขียนเส้นหรือขีดเส้นนะครับ So what is their flexibility score? เพราะฉะนั้นคะแนนยืดหยุ่นจะให้เท่าไหร่ Oh, หนึ่ง it's 1. Because all of the ideas were very similar in terms of what it's using. เพราะว่าวิธีการใช้ก็คล้ายกันหมด How about the next list? แล้วของคนสี่นะครับเป็นอย่างไร Well, the first one is using it to mark. ครับคือวิธีแรกก็เป็นการขีดเส้นอยู่นะฮะ How about to take apart and use it to make circles คือ around? จะใช้เพื่อเป็นวงกลมอะไร Well, they're using for marking, but they're also using it as the shape of a circle. คือใช้ในการเขียนก็จริง แต่ว่ากำลังจะจัดรูป And ด้ the วยนะ scratching ฮะ of the back, การเกาหลังนะฮะ and the wheel, and the baton, Uh-huh. and the straw. เป็นล้อเป็นที่ Each of those นำเป็นที่ is ดูดนะฮะ very แต่ละวิธี different. ก็แตกต่างกันอยู่ใช่ไหม So, the flexibility of that person is 7. คนนี้ด้านยืดหยุ่นก็ได้7นะครับ Now it's your turn. อ่าถึงเวลา Look ข at อง your ท่าน list. ลองดูนะครับ And รายการของท่าน if something is repetition of the same idea, you ถ้ามันเป็นการใช้ซ้ำก็เราก็ไม่นับนะฮะ okay, you eliminate. ครับ Okay. So look at your list. ลองดูนะครับรายการที่ท่านเขียนนะครับ How many different ideas do you have? มีความคิดที่แตกต่างกันกี่อย่าง Write the number down. ลองเขียนจำนวนนะฮะ Flexibility equals your number. ให้มีคะแนนของ And ยื you ดหยุ่น say, what is a good number? ท่านอาจจะถามเลยว่าแล้วคะแนนที่ดีก็คือเท่าไหร่ Actually, if your flexibility is 3 or higher, ครับ it's a good number. ถ้าได้3ขึ้นไปก็ถือว่าดีแล้วนะครับ Okay. What? 3 and above is a good index of flexibility. Okay. But we said there is another ingredient, แต่ว่ายังไม่หมดนะครับก็มีส่วนประกอบอื่นอีกนะครับ and that is something we call originality. อันนั้นก็คือริเริ่มนะฮะ And originality is an unusual response. คือปกตินะฮะริเริ่มก็คือวิธีที่ไม่ปกตินะฮะ It's a response that not many people will think of. มีน้อยคนที่ได้คิดแบบนี้ครับ Now, we have a very big group here. คือรู้สึกว่าห้องประชุมของเรามี And คน so นั่ this ง is เยอะ going นะ to ฮะ be a little difficult for you อันนี้อาจจะยากนิดนึงนะฮะต่อไป because usually we measure this with about 20 people. คือธรรมดาจะให้ดีนะครับเราวัดในกลุ่มที่มีประมาณ20 คนด้วยกันนะฮะ And if you have an idea ถ้าท่านมีความคิด that you wrote down ที่บันทึกไว้แล้วมา that nobody else in the group thought of, แล้วไม่มีใครคิดเหมือนท่านนะฮะ then you get to count it as originality. ก็จะนับได้ว่าเป็นริเริ่มนะฮะ
Now, we have more than 20 people. มีมากกว่า 20 คนที่นี่ So if we can find some ideas that are original, that will be outstanding. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีใครเขียนอะไรไปแล้วไม่มีคนอื่นซ้ำนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมจริง So, shall we try? ๆ พยายามดีไหมฮะ Okay, we'll do this because the group is very big. กลุ่มใหญ่เราก็เลยทำวิธีนี้กันแล้วกัน We will say, จะบอกไว้ว่า if you mention an idea ถ้าหากเราเขียน from your list วิธีใช้ปากกานะฮะ and maximum only 2 other people have that same idea, มีอีกแค่2 คนนะฮะที่ใช้ในวิธีเดียวของท่าน then you can all count it as original. ทั้ง3 คนก็นับได้นะฮะว่าริเริ่ม Okay? โอเคไหม Okay? If more than that, have it. Oh, ถ้า too มาก bad. ถ้ามากกว่านั้นก็พลาดไป Okay? Shall we try? ลองดูดีไหม I know we don't have so much time, but it's fun to see if some of our ideas ลอง are กันหน่อยนะ original. So, who wants to mention an idea? มีใครที่จะบอก Oh, please. Chopsticks. You must live in Asia. How many put chopsticks? มีคนอื่นไหมฮะ Woo! Good try. Good try. Good try. Okay, someone else. Conversation piece. Explain. คือเป็นสิ่งที่ทำให้คนสนทนาพูดคุยกันเพราะว่ามันอาจจะเป็นประกาศที่แปลกอะไรอย่างเงี้ย You must have unusual pin. Okay, how many had conversation มี piece? ใครอีกไหมฮะที่เขียนเลยว่าเป็น You had? สิ่งที่จะได้คุยกันอยู่ Where? Where are the 3? Oh, no, but 3 still counts. 2 more. You barely qualify. No, it's fine. You count. All of you can count that one. โอเค Yes. นับได้ Oh, yeah. We're using your list. To illustrate, what do you have in mind? Okay. To like draw a picture, illustrate? How many had to วาด illustrate? ภาพมีใครเขียนบ้างไหมครับ วาดภาพเพื่อประก Okay. อบ Okay. Okay. That's good. That's good. Okay. Yes. What? Weapon. Oh, you better be careful of Dr. Foster. จะใช้ He เป็นอา says วุธนะ weapon. How many had weapon? มีอาวุธมีบ้างไหมครับ I am concerned. I am concerned. Okay, that was a good try. Okay, here. อาจารย์สวานี To carry a bag. How many put to carry a bag? มีใครได้เขียน Wow, I think that one was quite unusual, although we have some people. Yeah. Okay. The idea to use the hard chip and the length of it, meaning like just now we saw the thing to use to open the door Uh-huh. and to scratch also is the same Yeah. idea of using it because the length of the hard chip of it, so it's the same usage of it. Okay. Be careful. He grades very difficult. Okay, yes. Mamma mia. Tracheotomy. ภาษาไทยว่าอะไรนะฮะ You have เจาะ to รู open ที่ to คอ breathe. เจาะคอนะครับเพื่อช่วยคนไข้ให้หายใจ How many put tracheotomy? มีคนอื่นคิดไหมครับ You put 2 people. You count โอ that. เค ได้คะแนนนะครับ Puncture? What did you put? That's true. It's the same idea, but it's a different application because it's on a person. โอเค Ay. ไม่ได้เจาะกลองนะฮะ ครั้งนี้ว่าช่วยชีวิต Does คน anyone ไข้ else like to หายใจ mention? มี Yes. คนอื่นไหมฮะ To put on the shoes to help Oh, like a did sh- anybody like a put shoehorn put on shoe? How many put on shoe? ใครบันทึกนะฮะช่วยใส่รองเท้าให้เป็น Oh, you get that one. โอเคให้คะแนนไปเลย
I think nobody else put because in Thailand you must remove shoe. ในเมืองไทยเรามักจะทอดรองเท้าไว้ก็เลยอาจจะไม่ได้บันทึก Okay, yes. Can opener. เปิดกระป๋องนะครับ You must have an amazing pen. โอ้โหประกาศทนทานเหลือเกินนะครับ Did anyone else put คนอื่น open เหรอฮะ to open can? เปิดกระป๋อง Oh, okay. Like 4 or Okay. 5. Okay, you were going to say. To what? Cleaning the. I hope you never use the pen again. Be careful when you ask to borrow his pen. Yes. Cut packing tape. โอเค อันนี้ก็ตัดเทปที่ใช้ใน You การ know, ห่อพัสดุนะครับ That's an excellent idea. I have always been frustrated with packing tape. บางทีก็ยากที่จะแกะเหมือนกันนะฮะ Did anyone else put cut packing tape? One, two. Okay, okay. This looks good. Looks good. We got to give him a point for the unique there a minute ago. I'll bet nobody else did that one though. Which one? What Herbert was Oh, saying yes, about of course. using it to pick up the... I think I didn't ask you to raise your hand, ผมไม่ได้ okay? แปลนะฮะไม่ต้องแปลนะฮะให้คะแนนไปเลยดีกว่า Look, I think we have some very original ideas. เราก็มีนักคิดนะฮะอยู่หลายท่านนะครับใน Yes. Go ahead. Measure distance. โอเควัดระยะนะครับ How many put measure มีคนอื่น distance? ไหมฮะ Oh, okay. The president. He says he uses it to keep always some ink. สะสมหมึกนะครับที่การ It's okay. Okay. Actually, whenever we do this with a group of 20 people, it's easier. คือถ้ามีแค่ Because 20 people คน can นะฮะ ask. รู้สึกจะทำได้ง่ายกว่านี้นะฮะ And if you have one or more original ideas, that's คือ good. ถ้าหากเรามีคะแนนหนึ่งหรือมากกว่านี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ And I think if we had only a group of 20, some of your ideas will be original. ถ้ามีแค่ 20 คนคิดว่าหลายคนนะฮะจะมีความคิดที่ไม่ซ้ำกับใคร But there's one more. แต่ว่าก็มี That we're going ส่วน to ประ do. กอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ Oh, by the way, sometimes you can ask students to do something บางครั้งนะฮะเราจะขอให้นักศึกษาทำอะไรนะฮะ to อย่างหนึ่ง stimulate their เพื่ originality. พยายามกระตุ้นนะฮะให้เขาคิดแบบริเริ่มนะ Like ask them to find something that someone has discarded อย่างเช่นหาอะไรที่คนอื่นของที่คนอื่นทิ้งไปแล้วนะฮะ and find a new use for it. และหาวิธีใหม่ที่จะใช้สิ่งนั้น How to bake a cake without an oven. ครับจะอบขนมเค้กโดย How ไม่ to ใช้เตาอบ produce a new educational ค game. รับผลิตเกมการศึกษาใหม่ How to make a new logo. ครับการทำโลโก้ใหม่นะฮะ Create a mime. ครับคือการเรียกว่าอะไรละครนะฮะ You don't say anything, you just Mime. illustrate. ไม่พูดป้ายเป็นละครป้ายใช่ไหมฮะ To design something new. ครับคือก็อาจจะออกแบบอะไรใหม่สักอย่าง To make some music based on picture. คือแต่งดนตรีหลังจากเห็นภาพห All นึ่ of งนะฮะ these are examples of helping students think คือ originality. นี่แหละทั้งหลายก็เป็นตัวอย่างของการช่วยให้เด็กคิดแบบสร้างสรรค์ได้ดีขึ้นนะครับ But there's one more that I'd like for us to do. แต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้เราทำนะ And for this one, สำหรับเรื่องนี้นะ you also need to do something on your paper. ก็จะต้องบันทึกอะไรที่แผ่นกระดาษเช่นกัน Are you ready? พร้อมหรือยัง I'm going to ask you to draw something. จะให้วาดภาพอะไรสักอย่างนะ Don't worry, you don't have to be artist. ไม่เป็นไรไม่ได้เป็นศิลปินนะครับไม่เป็นไร I would like to ask you
to draw, อยากจะให้ท่านวาด and you have 1 minute, 1 นาทีนะครับ something. อะไรสักอย่าง Are you ready? พร้อมหรือยัง Draw a house. โอเควาดบ้านนะครับ บ้าน Finish. หมดเวลานะครับ Okay. The fourth element is called elaboration. คือส่วนประกอบที่ 4 นะครับ ก็เรียกว่าความละเอียด It's the ability to add meaningful detail. คือหมายถึงการให้รายละเอียดที่สร้างความหมายให้กับสิ่งนั้นๆนะครับ So I'm going to put on the screen 3 different houses. เพราะฉะนั้นก็อยากจะฉายบนจอนะครับบ้าน3 หลังนะฮะที่คนเคยวาดกันอยู่ And we'll talk about how we will score them. และเราก็จะคุยกันนะฮะว่าจะให้คะแนนอย่างไร And then หลังจาก you will นั้น score yours. เราก็จะให้คะแนนกับตัวเองนะฮะ Okay? โอเคไหม Here's the first house. บ้านของคนที่1นะฮะ A house typically has walls. คือปกติบ้านก็มีฝาผนังใช่ไหม It has a roof มีหลังคา and it has a door. มีประตู That is called the basic อันนี้ house. ก็เป็นบ้านแบบพื้นฐานนะครับ But this house แต่ว่าบ้านหลังนี้ has something extra ก็มีอะไรนอกจากนั้นอย่างหนึ่งนะฮะ that has been added to the basic house. ที่ได้เพิ่มไว้กับลักษณะพื้นฐาน Actually, it has 2 things that Ching-ching. have been added. มี2 อย่างที่ได้เพิ่มนะฮะ What are they? มีอะไรครับ The chimney. เป็นดาวพิงไฟนะครับ The chimney. The ใช่ไหมครับ chimney. Okay. And what else? และอะไรอีกนะครับ Okay, the edge of the roof. คือว่าที่ชายหลังคานะฮะ It goes beyond the house. มันยื่นออกไปเลยบ้านนะครับ If the roof just goes, duk, duk, ถ้าหากมันตรงแบบ then no point. ครับก็ไม่ให้คะแนนนะฮะ The score for this house is คะแนนสำหรับบ้านหลังนี้ก็คือ2นะฮะ okay. Next house. บ้านหลังต่อไปนะครับ Okay. First of all, do you see any details, meaningful เรา details? เห็นอะไรรายละเอียดนะฮะที่มีความหมายบ้างไหม Okay. The door has a knob. ประตูก็มี 1 point. The windows. The windows และก็หน้าต่างนะครับ have some design. ก็มีแบบหนึ่งนะฮะแบ่งเป็นส่วนใช่ไหมครับ That's additional point. เพิ่มคะแนนนะครับ Not for each window, but for all windows, ครับ 1 point. 1 คะแนนสำหรับหน้าต่างทั้งหลายนะครับ What else do you see? อะไรอีกครับ Chimney, ดาวพิงไฟมีครับ extra point. Smoke. There's something happening inside the house, มีควันกำลังจะลอยขึ้นนะ and ฮะ smoke แสดงว่า is coming out. คงจะมีใครกำลังจะพิงไฟข้างใน Is the บ้าน smoke meaningful? ควันมีความหมายไหม Yes. มีความหมายอยู่ Okay. Anything else? อะไรอีกครับ Okay, but you say, I did not have ability to color. ท่านอาจจะบอกว่าแต่ But ว่า you ระบาย could สีไม่ได้ use นะ your ฮะ pen to paint or to make some design เราอาจจะใช้ on the ปากกา house. เพื่อให้มันมีลวดลายหรือทำอะไรสักอย่างได้ So เหมือนกัน that is extra point. ถ้าได้ทำแบบนั้นแหละก็ให้คะแนนตัวเองนะครับ All of the color is actually only 1 extra point. คือถ้าหาก10 สีนะฮะก็ยังได้1 คะแนนนะฮะครับไม่ If we wanted to be very specific, คือถ้าหากเราอยากจะแบบจำแนกแบบละเอียดจริง we ๆนะ might ฮะ give additional point because the window is yellow.
เราก็อาจจะให้คะแนนเพิ่มที่หน้าต่างสีเหลือง because yellow means the light is on inside. เพราะว่าสีเหลืองแปลว่าฝ่ายข้างในเปิดเจ้าของบ้านอยู่ And that is meaningful อั detail. นนั้นก็เป็นรายละเอียดที่มีความหมาย This roof may be not extra point because that's quite typical หลัง for คา making นี้ roof. อาจจะไม่ให้เพิ่มก็ได้นะครับธรรมดา So let's see. The door handle, 1. The windows, 2. เปิดประตู The chimney หน้าต่าง The smoke ดาวพิงไฟควัน and the color. แล้วก็สี So probably ประมาณ 5 5คะแนน points. นะครับ Maybe 6 if we count the light in the window. 6ถ้านับแสงอยู่ Okay. ข้างในบ้านนะฮะ Now we'll look at one more because I want to show you something. อีกภาพหนึ่งนะครับ Here's a house. นี่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ And you say, this score is 58. แล้วคะแนนที่นี่ก็ No, 58 no. ไม่ใช่ So how shall we score the house? เราก็จะให้คะแนนอย่างไรครับ Well, the coloring can be 1. สีก็คือ The windows can be 2. 1 หน้าต่าง The chimney can be 3. 2 ดาวพิงไฟ The smoke 4. 3 ควัน Actually, the chimney has something extra on it. 4คือที่ระบายควันมีอะไรที่พิเศษ That's meaningful. That's 5. อ่า And then you see a person like standing outside. เราก็เห็นคนที่ยืนอยู่ข้างนอกนะ That's meaningful. นั่นก็มีความหมาย 6. 6นะครับ The sun is shining. แสงแดดนะครับ That's meaningful. อันนั้นก็มีความหมาย 7. 7 Maybe everything else we don't know what it is. และก็สิ่งอื่นๆนั่นแหละเราอาจจะไม่ทราบว่ามั Heads นคืออะไร floating around, อะไรลอย little squiggles. ๆคือมันตกแต่งอยู่นะ Maybe for all of that, 1 โอ point. เคเอาพวกนั้นรวบรวมให้อีก1คะแนนก็แล้วกัน Because we cannot understand คือ what เรา it ตี is. ความไม่ออกครับ So maybe about, what was it, 7 points, something like อาจ that? จะเป็น7หรืออะไรอย่างนี้นะฮะ Now it's your turn. ถึงเวลานะครับที่จะให้คะแนนกับ So ตัวเอง look at yours. ลองดูบ้านของตัวเองนะครับ Right. Score. แล้วก็คิดคะแนนขึ้นมานะครับ Write your score, elaboration. ลองเขียนคะแนนให้ตัวเองนะฮะสำหรับการจำแนกให้มันละเอียด But wait, แต่ว่ารอก่อนนะ you may get some extra points. จะได้คะแนนพิเศษเพิ่มเติม Let me explain. แต่ขออธิบายก่อน If your house ถ้าบ้านของท่าน is, when you look at it, it's from different perspective. คือถ้าหากว่าจากมุมมองแตกต่างกันอยู่ For example, อย่างเช่น you can see front of house หน้าบ้าน and side และ of เห็น house. ข้างบ้านได้ด้วย Or you're looking down on the house from in the มอง sky. จากท้องฟ้าลงไปอย่างบ้าน You will get 3 extra points. ว้าวอีก3คะแนนนะครับ But there's something else. อีกอย่างหนึ่งนะครับ If your house has something very unusual. ถ้าบ้านมีอะไรที่แปลกไม่ปกติ For example, อย่างเช่น you put your house in a tree. สมมุติว่าเป็นบ้านบนต้นไม้นะครับ Or you put your house in a boat floating down the river. หรือบ้านก็อยู่บนเรือลอยตามแม่น้ำนะ There's ฮะ something unusual about this มี house. อะไรที่ไม่ปกตินะครับของบ้านของท่าน You get 5 extra points. เอาไปเลยครับ5คะแนนนะครับ And you say, so what is a good score for elaboration? แล้วคะแนนที่ดีนะครับสำหรับการให้มันละเอียดนะฮะคือเท่าไหร่นะครับ 5 or higher. ครับถ้าได้5คะแนนมากกว่านี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ Elaboration. If you have a score of 5 or higher, ถ้าหากมัน5คะแนนหรือมากกว่านี้ครับถือ Good ว่าดีมาก elaboration score. ถือว่าดีมากเลยนะครับ
quite high. โอเคนะ Now, you might have discovered something. คือท่านอาจจะได้คนพบว่า We scored 4 things: คือเราให้คะแนนใน 4 มิตินะฮะของ fluency, ความสร้างนะฮะ the number of ideas, คล่องตัวการยืดหยุ่นคือจำนวน flexibility, การยืดหยุ่นนะครับ the number of different ideas, คือวิธีประยุกต์ที่แตกต่างกัน originality, กับการริเริ่ ideas มนะฮะ that not too many people had, คือเป็นความคิดที่แตกต่าง and we ไปจาก couldn't คนกลุ่ม complete ใหญ่ that, but you have an idea, probably, if you อาจ look at จะ your list. ไม่สามารถทำได้ครบถ้วนแต่ก็อยังน้อยก็ได้คร่าว And finally, elaboration, ๆและในที่สุดก็คือ adding meaningful การ detail. ให้ความละเอียดรายละเอียดที่มีความหมายนะฮะ All of these are important for creativity. สิ่งต่างๆเหล่านี้สำคัญสำหรับ And you การ might สร้างสรรค์ discover you are high on some and low เรา on อาจ some. จะสูงในบางเรื่อง เราอาจจะไม่ค่อยสูงในบางเรื่อง But don't worry, ไม่เป็นไร this was only the first experience. นี่ก็เป็นแค่ครั้งแรกเนาะที่เราวัดอยู่ The good thing about creativity สิ่งที่ดีของการสร้างสรรค์นั้น is the more you do it, ยิ่งเราทำไปนั้น the more creative you become. ยิ่งเราก็เลยสร้างสรรค์ได้เก่งขึ้น So guess what? ฉะนั้น We're going to do some more. เราจะทำอีกนะ But first, I want to tell you something. แต่ว่าก่อนนั้นนะครับขอบอก Here's a อะไรไป verse from the Bible. นี่แหละเป็นข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะครับ It's found in Psalm 33, verse 3. สดุดีบทที่33ข้อ And it's a wonderful verse about creativity 3แล้วมันก็เป็นข้อความที่ดีมากเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ because it mentions 4 important elements of creativity. เพราะว่ามันได้พูดถึงส่วนประกอบ4อย่างของการสร้างสรรค์ It says, sing a new song. จงร้องเพลงบทใหม่ I think God likes new songs from time to พระ time. ผู้เป็นเจ้าชอบเพลงใหม่นะ New song is innovation. คือเพลงใหม่ก็คือนวัตกรรมนะฮะ Originality คือริเริ่มนะฮะ of praise to Him. ถวายพระองค์นะฮะ Creativity should have purpose. คือสร้างสรรค์นี้เราต้องมีเป้าหมายนะครับ Play skillfully. Sorry, that purpose, the one that says purpose, should be on praise to Him, on the blue one. ครับคือเป้าหมายควรจะอยู่กับสีฟ้านะฮะดีกว่านะครับ Play skillfully is third element, จงเล่นดนตรีอย่างคล่องแคล่วนะครับ and that is expertise. ความเชี่ยวชาญนะครับ Look, you can become most creative in the areas where you have expertise. คือเราก็จะสร้างสรรค์ได้ดีที่สุดในด้านที่เรามีพรสวรรค์อยู่ Are you expert in nursing? คือเราเชี่ยวชาญทางด้านพยาบาลศาสตร์หรือ So you will be most creative in area of nursing. เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างสรรค์ได้ดีที่สุด Not ในด้านการเป็น nuclear พยาบาล physics. อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับฟิสิกส์นะฮะหรือสาขาอื่น Your area? Where did Doc Korean go? There he is. Your area is biology. ชีววิทยานะครับของดร. Korean นะฮะ You will be the most creative in areas of biology คงจะมีความสร้างสรรค์นะฮะถ้าหากเราศึกษาอยู่ because ทาง you have ชีวะ developed skill. เพราะว่าเราก็มีความสามารถ And skill is a good incubator for creativity. และความสามารถนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ความสร้างสรรค์เกิดได้ Now, you can be skilled and not creative. คือเราสามารถที่จะมีทักษะโดยไม่มีความสร้างสรรค์นะฮะ A person can play music with skill, but maybe no บา creativity. งคนก็อาจจะเล่นเครื่องดนตรีอย่างชำนาญแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะแต่งเพลงใหม่ได้ But if you say, I want to be creative, แต่ว่าถ้าหากเราต้องการที่จะสร้างสรรค์ you will be most creative in the areas of your skill, of your ก็คง expertise. จะทำได้ดีที่สุดในด้านที่ว่าเรามีความสามารถอยู่แล้วบ้าง And the last ingredient is sing
with joy. แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับคือให้ร้องเพลงด้วยความยินดีนะครับความชอบ Creativity requires passion, คือสร้างสรรค์นี้แหละเราก็จะต้องมีพลัง emotion. ที่มาจากความชอบความชื่นชมยินดีนะครับ You cannot be creative without emotion. คือเราจะสร้างสรรค์ร้ายอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้นะครับ So should we have emotion? เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีอารมณ์ควรจะมีความรู้สึกบ้างหรือเปล่า Should we express emotion? เราควรแสดงอารมณ์ของเราออกให้คนอื่น Should ไห we ม be excited about what we're doing? เราควรจะตื่นเต้นกับเรื่องที่เราทำไหม Yeah, ใช่แล้ว because when you do that, เพราะว่าถ้าทำเช่นนั้น you are on the road to be creative. เรากำลังเดินทางไปสู่ความริเริ่มสร้างสรรค์ If you do your work just like a machine, ถ้าหากเราทำงานเหมือนเครื่องจักร go to class, เดินไปห้องเรียน go back again, กลับไปที่ออฟฟิศ go to office, sit down, นั่งลง stand up, ยืนขึ้น go home again. กลับบ้าน If that is the way you approach your work, ถ้าหากเราทำงานลักษณะแบบนี้ you will never be ค creative. งจะไม่มีวันสร้างสรรค์อยู่ But if you go to your work with joy แต่ถ้าหากเราไปด้วยความใจยินดี and you say, I'm excited, ฉันตื่นเต้นวันนี้ I'm going to do this in my class today. ในชั้นเรียนวัน I นี้จะ have ทำ never tried it before. ไม่เคยลองไปเลย This is something My- new I'm going to try with my อัน students. นี้ใหม่จะลองกับนักศึกษา Maybe it's not going to work. อาจจะไม่ได้สำเร็จเสมอ Never mind. ไม่เป็นไร I'm going to try anyway. จะลองอยู่ You are on the road to กำลัง creativity. จะเดินทางไปสู่ And การ when สร้างสรร you ค์ become creative, แล้วถ้าท่านสร้างสรรค์ your students will say, amazing. นักศึกษาจะบอกว่าโอ้ I thought the teacher was dinosaur. นึกว่าคุณครูเป็นไดโนเสาร์ Okay. So, what can we do to be creative? เราจะทำอย่างไรนะครับเพื่อจุดประกายให้มีความสร้างสรรค์มากขึ้น I told you that you will receive this material. อาจารย์บอกแล้วว่าจะฝากเนื้อหานี้ไว้กับเรานะครับ And the administration has graciously granted me until 4 p.m. แล้วผู้บริหารให้ถึง 4 โมงเนาะ And I have 30 minutes left. เหลือ 30 นาที And there's some things I want to do with you. แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่อยากจะทำกับท่านนะ So, with your permission, ขออนุญาตด้วยนะครับ actually, even if you do not get permission, I will advance. แต่ไม่อนุญาตให้ก็ยังจะทำ Because อยู่ I think at the end, you will say, that was good. เพราะว่า I หลั like งจาก that. ทำไปแล้วคิดว่าจะเห็น So, I'm not going to talk about the creative process. โอเคจะไม่พูดถึงขั้นตอนนะครับ You can look later about this. วันหลังก็ค่อยดูก็ได้นะครับ And it explains each one. ก็รู้สึกว่าอธิบายแต่ละ Sorry, ขั้น but ตอน you'll receive. You'll ไม่ receive. เป็นไรเดี๋ยวจะรับอยู่ Also, creative person. คือบุคคลนะครับที่สร้างสรรค์ There's some characteristics of creative people. คือก็เขาจะมีนิสัยอะไรบางอย่างนะฮะ And ถ้าเป็น if คน you สร้าง can สรรค์ develop these in your life แล้วถ้าเกิดเราก็จะพัฒนา and in the life of your students, สิ่งต่างๆเหล่านี้ในชีวิตของเราและในชีวิตของนักศึกษาของ you เรา will all be more creative. เราก็จะเป็นคนสร้างสรรค์ได้มากกว่านี้ Right? So, I'm not going to mention all of this, or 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 Okay, I want to talk about this. แต่ว่าขอพูดถึงการเอาชนะ There are roadblocks คือ to มี creativity อุปสรรคหลายอย่างนะครับที่ทำให้ความสร้างสรรค์ไม่เกิด that keep you from being creative. ครับทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ For example, ครับเช่น the belief I am not creative. การที่เราเชื่อว่าตัวของเรานั่นแหละไม่สร้างสรรค์ Guess what? If you believe that, ทราบไหมฮะว่าถ้าเรา you will เชื่อแบบ never นี้ be creative. เราจะไม่มีวันสร้างสรรค์ You must believe that God put in each person the ability to be จะ creative. ต้องเชื่อว่าพระองค์ให้ความสามารถที่จะสร้างสรรค์กับ
แต่ละคน And maybe it is buried very deep. มันอาจจะถูกฝังลึกลงไปในชีวิตของเราบ้างนะ But it is your job to find it หน้าที่ของเราก็คือขุดลงไปพบนะฮะ and to bring it to the surface. แล้วก็ดึงให้มันขึ้นไปเพื่อใช้ Another roadblock ครับ is when you have arteriosclerosis of the attitudes. Oh, how can I translate that? ครับครับติดอยู่ในกรอบความคิดอยู่คืออาจารย์ก็ใช้ภาษาแพทย์เหมือนกับ When you เส้นเลือด develop แห่ง in your ความ mind, คิดรีเริ่มของเรามันตันหมดอะไรอย่างเงี้ย this is the way I do it. คือเหมือนกับเราคิดว่าเราเคยทำแบบหนึ่ง I have always done it this way. เคยทำแบบนั้นตั้งแต่เดิมมา I will always do it this และ way. จะทำแบบนั้นเสมอไป That's a problem. นี่แหละปัญหา It's called the hardening of the mind. คือเหมือนกับใจของเรามันเหมือนกับมันปิดนะฮะ You want your mind to keep flexible. คือเราอยากจะให้ใจความคิดของเรา So นี่ you ยัง need to sometimes do some things different. ฉะนั้นเราก็เลยต้องเลือกที่จะทำอะไรโดยวิธีแปลกใหม่บ้าง It might be something as simple as walk a different way to your office. คือเราอาจจะเดินไปออฟฟิศโดยเลือกเส้นทางใหม่ก็ได้ And see what you see. แล้วจะได้เห็นอะไรแปลกใหม่มั้ง Teach the topic a different way. สอนหัวข้อโดยทดลองใช้วิธีใหม่ Say, I will make a new friend. จะพยายามรู้จักกับเพื่อนใหม่ By the way, some of the best friend to help you be creative is someone quite different from คือ you. คนที่จะเป็นเพื่อนช่วยให้เราแบบสร้างสรรค์ Maybe from a คน different ที่ไม่เหมือนเรา culture. จากวัฒนธรรมอื่น Maybe from different profession. จากวิชาชีพอื่น Spend some time, ใช้ become เวลาด้วย friends. กันรู้จักกัน That's good. It helps you become more flexible thinker. คือมันทำให้ความคิดของเรายืดหยุ่น This is big problem. เรื่องต่อไปนะฮะอุปสรรคใหญ่ครับ Excessive seeking for approval. คือการกังวลเกี่ยวกับการได้รับการยอมรับจากคนอื่นนะฮะ If the focus of your life คือถ้าเกิดว่าจุดมุ่งหมายของชีวิตเรา is that the president of the institution คืออธิการบดีของสถาบัน or the dean of the school หรือคณบดี or the chair of the department หัวหน้าสาขา will always say, well done, just like I like it. จะพูดเสมอเลยว่าทำได้ดีแล้วตาม Now รูปแบบที่กำหนดอยู่ I'm not saying to be rebellious. อาจารย์ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นนักกบฏนะครับ But what I am saying is, don't make approval your number one goal. แต่ว่าอย่าให้คนอื่นยอมรับเราเป็นเป้าหมายสูงสุดอันดับหนึ่ง Make your number one goal excellence. ให้เป้าหมายสูงสุดของเราก็คือการ Creativity. การทำงานยอดเยี่ยมการสร้างสรรค์ And if you actually do that, แล้วถ้าเราทำเช่นนั้น at the end of the day, they will say, I like what you're ไม่ doing. ต้องห่วงเขาก็จะยอมรับอยู่แล้วนะฮะ Another barrier อุปสรรคอีกเรื่องหนึ่งนะครับ is to depend on external reward. คือการพึ่งรางวัลจากภายนอกนะครับ I will only do this if you will pay me a little more. จะทำได้เฉพาะถ้าหากเพิ่มเงินเดือนให้ I will only do this if you will reward me with that. คือจะทำเฉพาะถ้าหากท่านมอบสิ่งนี้สิ่งนั้นที่ต้องการ Creative people do not depend on external rewards. คือคนที่สร้างสรรค์นะฮะไม่ได้พึ่งรางวัลจากภายน Their อก best reward is the joy of เพ creativity. ราะว่ารางวัลที่สูงที่สุดก็คือความสุขภายในนะฮะที่เกิดขึ้นในเมื่อเราทำอะไรสร้างสรรค์ Competition, การแข่งขันนะครับ intense rivalry โดยเฉพาะนะฮะถ้าเป็นการแข่งขันแบบ actually kills creativity. ก็เป็นวิธีที่จะฆ่าความสร้างสรรค์ให้มันตาย If you want your students to be creative, ถ้าอยากให้นักศึกษาของเรา don't put สร้าง them สรรค์ in rivalry.
อย่าให้เขาต้องแข่งขันซึ่งกันและ Put กัน them in cooperation. ให้เขาร่วมมือดีกว่า Fear of failure. กลัวว่าเราจะล้มเหลวนะครับ I'm not going to try anything new in my class ฉันจะไม่ลองอะไรใหม่นะในชั้นของ because I'm afraid it's not going to work. เพราะว่ามันอาจจะไม่สำเร็จ Guess what? ครับทราบหรือเปล่า Many things that you try new are not going to be successful. หลายอย่างที่เราลองนะครับจะไม่ประสบความสำเร็จ At least not the first time. ก็อย่างน้อยครั้งแรกอาจจะไม่สำเร็จ Do you remember when you learned to ride bicycle? จำได้ไหมฮะตอนที่ปั่นจักรยานครั้งแรก Were you successful first time? ครั้งแรกปั่นได้ไหม No? Well, then we are the same. ถ้าอย่างนั้นก็ I actually have evidences to prove I was not successful first time. ยังมีรอยอยู่นะครับว่าอาจารย์ไม่ได้ประสบความสำเร็จตั้งแต่แรก Anything new that we try, คือสิ่งใหม่อะไรก็ตามนะครับที่เราลองทำ you can expect to fall several เรา times. ก็คงจะล้มมากกว่าหนึ่งครั้งธรรมดานะครับ But if you say, I will never try something new because I might fail, แต่ถ้าเราปักหลักเลยว่าจะไม่ลองสิ่งใหม่เพราะว่าอาจจะล้มเหลว then you won't be creative. ครับก็คงจะไม่สร้างสรรค์แน่นอน But if you say, แต่ถ้าบอกว่า I'm going to try something new จะลองสิ่งใหม่นะ in my class, ในชั้นเรียนของ maybe it's not going to work, อาจจะได้ผลดี but I'm going to try it. ได้ไม่ได้ก็ตามจะพยายาม And when I try it, I will learn something. อย่างน้อยจะเรียนรู้อะไรบางอย่าง I will say, okay, it didn't work this way. แบบนี้ไม่ได้ผล Maybe if I try it this way, แต่ถ้าเปลี่ยนวิธีการหน่อย maybe it will work. อาจจะได้ผล Don't be afraid of failure. คืออย่ากลัวนะครับความล้มเหลวนะครับ Failure, the fear of failure kills creativity. ครับความกลัวที่จะล้มเหลวนี้มันก็ทำให้ความสร้างสรรค์ได้คาที่ This one is for all of you who are supervisors. นี่สำหรับผู้ที่เป็นหัวหน้านะครับ That means you have people under you that you are responsible คือ for. คนที่อยู่ภายใต้การบังคับของเรานะครับ If you want them to be creative, ถ้าอยากจะให้เขาสร้างสรรค์ excessive surveillance, คือการที่ว่าเราเรากำลังจะตรวจเรากำลัง Always จะควบคุม looking ใกล้ชิดมาก at what they're doing, ดูว่าเขาทำอะไรตลอด they will stop being creative. เขาจะหยุด You ที่ need จะ to ลอง give, สิ่งใหม่ใช่ you ไหม need ค to รับ give them a little space. คือเราก็ต้องให้ที่กับเขาต้องให้สิทธิ์กับเขาบ้าง Yes, they must be accountable, โอเคเขาก็อาจจะต้องรับผิดชอบในหน้าที่ but งา give น them เขา some opportunity แต่ว่าให้โอกาสเขาบ้าง without excessive surveillance. โดยไม่ควบคุมเขาใกล้ชิดเกินไป Lack of self-discipline. ครับการขาดวินัยในตนเองนะครับ Creativity requires self-discipline. คือเราก็จะต้องมีวินัยถ้าเราจะสร้างสรรค์ Trying again, คือลองแล้วลองอีกจนได้ผล I would like us to talk a little bit about some interventions. อยากจะให้เราพูดบ้าง So what can you do to help your students and yourself be more creative? ขอใช้คำว่าแทรกแซงได้ไหมฮะintervene นะฮะ We're not going to have time to talk about each of these four. เราคงไม่มีเวลาที่จะพูดละเอียดเกี่ยวกับแต่ละวิธีนะครับ But I hope you will read about them because each of them is a good technique for helping creativity grow. แต่หวังว่าก็จะได้อ่านติดตามเพราะว่าแต่ละวิธีก็ได้ผลดีเหมือนกันนะครับ But first, we'll do a creativity โอ exercise. เคจะทำแบบฝึกหัดก่อนนะครับ Are you ready? พร้อมหรือยัง Okay. I want you to do the 9-dot puzzle. โอเคอยากจะให้ทำเกมเกี่ยวกับจุด9จุดนะครับ And so on your paper, I want you to draw something like this. ให้วาดบนแผ่นกระดาษของเราหน่อยนะครั Okay. 9จุดนะครับ
So on your paper, make the 9 dots ให้แต่ละคนเขียน9จุดในลักษณะ just like you see ที่ on เห็ the นบน screen. จอหน่อยนะครับ Okay? Did you do it already? ทำได้แล้วหรือยังครับ Good. Okay. Now, here is the challenge. นี่แหละนะครับเป็นงานที่จะให้ทำนะครับ This is your task. ครับ You are to connect all of the dots คืออยากจะให้ขีดเส้นเพื่อให้เชื่อมจุดทั้ง9จุดนั่นแหละ using only 4 straight lines โดยการขีดเส้นเพียง4เส้น without lifting your pen or pencil from the paper. และห้ามยกดินสอหรือปากกาขึ้นมาจากแผ่นกระดาษนะ In other words, let me explain. You cannot just go 1, 2, 3. คือเราไม่สามารถที่จะขีดเส้นแบบ1แล้วก็ยกปากกาแล้วก็2แล้วก็ยกปากกา3แบบนั้น Because ไม่ให้ you ทำ lifted your pen from the paper to make the next line. เพราะว่าถ้าเราได้ยกปากกาขึ้นจากแผ่นกระดาษนะฮะก็เลยมันผิดกติกา Each line must be connected to the next line. เพราะฉะนั้นแต่ละเส้นก็ต้องเชื่อมต้องติดกับเส้นก่อนเส้นหลัง 4 lines, 4เส้นนะครับ straight lines, ครับมันต้อง not curved ตรง lines. นะฮะมันจะโค้ง Straight มัน lines เลยอะไรไม่ได้นะครับ Each line connected to next line. แต่ละเส้นก็เชื่อมกับเส้นต่อไปครับ And your 4 lines แล้วก็4เส้นที่เขียนนั้น must go through all 9 points. ต้องผ่านจุดทั้ง9นะครับ You understand? เข้าใจหรือยัง Okay. I want you to try. อยากจะให้ลองนะครับ When you think you have it, ถ้าคิดว่าได้คำตอบแล้วนะครับ just raise your hand and I will come look. กรุณายกมือแล้วก็อาจารย์จะขอเดินไปดู If you haven't seen this before, ถ้ายังไม่เคยเห็นเรื่องนี้ก่อนนะครับ it is very difficult. ก็รู้สึกว่าไม่ง่ายนะ There are a few in the room that have solved it, ดูเหมือนว่าบางคนนะฮะรู้วิธีนะครับก็แก้ but it's very difficult แต่ก็ไม่ง่ายนะ for a simple reason. เพราะเหตุหนึ่งนะฮะที่ไม่ยากนะ If we had enough time, I would give you more time to keep working. คือถ้าเรามีเวลาเยอะก็จะต่อเวลาเพื่อเราทำได้เรื่อย And sooner or later, some more of you ๆและในที่ would สุดก็ discover. จะมีคนพบวิธีมากขึ้นเหมือนกัน Would you like to see? อยากจะเห็นไหมฮะ Okay. Are you ready? พร้อมหรือยัง Oh. Oh. It looks so simple. เหมือนว่าไม่ยากนะครับ What made it so difficult? ทำไมมันยากจัง Because we tend to stay inside the box. คือเรามักจะอยู่ข้างในกล่องนะฮะเราไม่ค่อยออกนอกเท่าไหร่ And นะ if ฮะ you stay inside the box, ถ้าเราอยู่ข้างใน it is impossible. ทำไม่ได้ You have to think outside
the box. เราต้องคิดนอกรูปแบบธรรมดาของเรานะฮะ Yeah. Ah, Mamma mia. Okay. Don't worry. I'll give you another chance. ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีโอกาสต่อไปนะครับ Okay. Brainstorming with your students or yourself is an excellent way คือการระดมความคิดนะครับของนักศึกษาหรือ to ของ develop ตัวเองก็ได้ creativity. เป็นวิธีที่ดีที่สุดดีอย่างหนึ่งนะฮะที่จะเพิ่มสร้างสรรค์นะฮะ Do you know how to do brainstorming? เราเข้าใจวิธีระดมความคิดใช่ไหมฮะทราบใช่ไหม There are some important concepts about brainstorming. คือก็มีแนวคิดที่สำคัญนะครับ When you เกี่ยวกับ ask your students, การ for ระดม example, let's think of ways in which we could do something. Or let's say, you have to organize a program. คือสมมุติว่าเราก็จะต้องจัดรายการขึ้นมานะครับ And you say, what shall we do for the program? รายการนี้แหละเราจะทำอย่างไรดี And someone suggests, why don't we try this? บางคนก็จะบอกว่าลองแบบนี้ดีไหม And immediately someone else says, no, that's not going to work. They've already done that before. แล้วก็ทันใดนั้นก็มีคนหนึ่งบอกว่าอย่าเลยเขาเคยมาแล้วนะฮะ And somebody says, how about this idea? อีกคนก็บอกว่าแบบนี้แหละดีกว่า And said, no, we can't do มี that. คนบอกแบบนั้น That's ทำไม่ going ไหว to cost too much money. ใช้เงินมากไป And somebody else says, let's try this. And you say, that's going to be too difficult. It will take too much time. Oh, that is a suggestion that our time is almost finished. Okay. Do you see the problem? Well, here. Okay no เราเห็นปัญหาอยู่ใช่ไหมครับ If you start to let people criticize ideas, คือถ้าหากเราอนุญาตให้คนวิจารณ์ความคิดที่คนเสนอขึ้นมานั้น people will stop giving ideas. เขาก็จะระงับเขาจะไม่พูดแล้วนะฮะเพราะว่าไม่มีใครชอบใช่ไหมฮะ So the first rule of brainstorming is ดังนั้นกติกาข้อแรกนะครับในการระดมความคิดของคนอื่น just receive ideas รับความคิดอย่างเดียว and tell your students, we are not going to evaluate or criticize the ideas until we have a big list of ideas. และก็บอกให้นักศึกษาว่าเราก็จะไม่วิพากษ์วิจารณ์เราจะไม่ประเมินความคิดจนกระทั่งเราก็มีรายการยาวเลย Does that make sense? เป็นยังไงเข้าใจไหมครับ So be careful. Remember, fluency is important for creativity. คือความยืดหยุ่นสำคัญในการสร้างสรรค์นะครับ So you want to get a big list before you begin to evaluate. เพราะฉะนั้นเราอยากได้รายการยาวเลยนะฮะก่อนที่เราเริ่มประเมินหรือแยกแยะหรือวิเคราะห์นะฮะ The same for you in your life. เช่นเดียวกันในชีวิตของเรานะครับ If you have a problem to solve, ถ้าเรามีปัญหาที่จะต้องแก้ไข start writing down ideas คือเริ่มโดยจดบันทึกวิธีต่าง and don't criticize your own ๆ ideas. อย่าเพิ่งวิจารณ์ตัวเองด้วยนะครับ Wait. รอไว้ก่อน Just write down another idea, another มี idea, ความคิด another อีก idea. บันทึก And then after you have maybe 10, 15, 20 ideas, หลังจากเรามีความคิดหลายอย่าง15-20อะไรอย่างเงี้ย then you say, okay, let's evaluate. โอเคให้เราประเมินนะฮะว่าอันไหนที่ดีกว่าเพื่อน Second, ข้อ encourage your students and yourself to think of unusual ideas, different ideas 2เชิญชวนให้นักศึกษาและตัวเองคิดแบบนอกกรอบนะฮะ that are very different from anything we've ever done. อาจจะเป็นความคิดที่แปลกใหม่จากสิ่งที่เราเคยลองมาแล้ว Be careful. ระวังนะ When somebody says a strange idea, คือถ้าเกิดใครเสนออะไรที่เราฟังว่าโอ้โหนี่แปลกจริง don't let your reaction be, that's foolish. ๆ อย่าเพิ่งแบบประนามหรือโอ้ยอันนั้นมันไม่ดีเลย Oftentimes, you will discover
that from a strange idea, คือหลายครั้งนะครับจากจุดเริ่มต้นที่ดูเหมันว่าแปลกนะ you can take something, adapt it, and it becomes powerful. เราจะได้ส่วนหนึ่งนะฮะที่ว่าดัดแปลงแล้วก็มันก็มีพลังในการแก้ไขปัญหา And encourage your students to look at the ideas that we're putting up แล้วก็ให้นักศึกษาดูความคิดต่างๆที่ก็กำลังจะเขียนขึ้นมา and see if any of the ideas makes some new idea come to your mind. เพราะบางทีความคิดคนอื่นจะกระตุ้นทำให้เราก็คิดแปลกใหม่ Maybe ด้วย take some ideas already in the list, combine them, change them. บางทีรวบรวมความคิดจากรายการนะฮะโดยเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วก็มันก็จะใช้ด้วยกันได้ If you do that, ถ้าทำเช่นนี้ you will get very creative thinking. คือจะได้สร้างสรรค์นะฮะการคิดสร้างสรรค์ขึ้นมา Okay, it's time for us to practice our creative โอเค thinking. ถึงเวลาฝึกหัดแล้วนะครับ Ready? พร้อมหรือยัง Okay. We have 6 cups in a row. มีถ้วย6ถ้วยนะครับก็ตั้งเป็นแถวเลยนะครับ You see them on the screen. เห็นแล้วเนาะบนจอ The first 3ถ้วยแรก are full, ก็เต็มแล้ว 3 are empty. อัน4ถึง6นั้นนะครับมันว่างเปล่า This is your assignment. นี่ก็คืองานทำนะครับ By moving only 1 cup. คือย้ายเพียงแต่ถ้วยเดียว Arrange the cups so they will alternate full, empty, full, empty, full, empty. โอเคให้โดยย้ายอันเดียวทำให้สลับกันนะฮะเต็มว่างอะไรอย่างนี้นะฮะ You can only move 1 cup. คือย้ายได้แค่อันเดียวนะครับ No, this is in reality. In reality. Okay. Be patient. Okay. All right. Some people are thinking. Oh, yeah. Oh, I see creativity awakening. สร้างสรรค์กำลังจะทำงานอยู่นะฮะในใจพวกเรา These are real cups. ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับถ้วยเป็นถ้วยจริงนะฮะ What do you need to do? ต้องทำอย่างไร Oh, I see by some of your actions that you're moving your hands. I see that you're discovering. คือเห็นท่าทางนะฮะว่าเรากำลังจะพบวิธีนะฮะ Oh, yeah, good. Yeah, I see by you showing. So what do you have to do? What do you have to do? Yes. Come up here. You can say, I think you were one of the first ones who said, I want to try. Okay. We have to think it's reality. That means we can just move that second cup and pour into that middle, and we can put it back, so it will be alternate. As a picture, yes. Yes. Aha. Why was it difficult? ครับคำตอบรู้ใช่ไหมครับก็คือว่าเติมใบที่2ไปยังใบที่5มันยากตรงไหนครับ Because we normally think just moving the position. แต่เราคิดเพียงแต่ว่าเราจะสลับตำแหน่งเท่านั้นเอง But it wasn't just moving the position. แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นการสลับตำแหน่งเท่านั้นนะ It was moving the liquid. แต่จะต้องเป็นการสลับของเหลวหรือน้ำนะครับในใบ So sometimes you have to think in a different modality.
บางครั้งเราอาจจะต้องคิดนะครับในเรียกว่าในวิธีใหม่ a different way of doing something. ก็คือคิดวิธีใหม่ในการทำนะครับ Okay, you need another practice. เรามาลองอีกแบบฝึกหัดหนึ่งฮะ Okay, if we had time, we would talk about this, but you can read it, so we'll practice this one. โอเคนะครับเรามาลองดูตรงนี้นะครับ You have these coins. โอเคภาพนี้จะมีเหรียญนะฮะ How many coins? มีเหรียญกี่เหรียญครับ 6 coins. โอเคมี Okay. 6 Now, this is your task. By moving only one coin, จะต้องย้ายเหรียญแค่อันเดียว create 2 rows. แล้วก็เพื่อที่จะให้มีเหรียญเรียงกันเป็น2แถว And each row, there will be 4 coins. แต่ละแถวจะต้องมีเหรียญ4อันขยับเหรียญอันเดียวนะครับแล้วก็ทำให้มีเหรียญ2แถวแถวละ4เหรียญ ตรงนี้6เหรียญเองเนาะ Remember, don't just think of moving it in one dimension. อย่าโดยเรื่องพ่ออย่าคิดว่าเหรียญจะต้องขยับในมิติ Think เดียวนะครับ of other dimensions. อาจจะมีมิติอื่นก็ได้นะครับ So if you take a coin and you move it and put it on top of the other coin, now you have 4 and 4. โอเค Yeah. Don't worry. If you didn't think about it. Because it takes some time. It's very deep. ครับมันเป็นวิธีที่ลึก But มาก you're working. แต่ว่า And the creativity will come out. ครับมันจะลึก วิธีมันจะยากแต่ว่าเราพยายามนะครับแล้วความคิดสร้างสรรค์มันจะเกิดขึ้น If we had time, we would talk about this one. ถ้าเรามีเวลาจะพูดถึงตรงนี้นะครับ This is a list of things you can tell your students or yourself อันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถเตือนตัวเราเองได้หรือว่าบอกกับนักศึกษาได้ to help you be creative. เพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นคนที่คิดสร้างสรรค์มากขึ้น What could I substitute? What could I exchange? ฉันจะเอาอะไรไปแทนฉันจะเอาอะไรมาเปลี่ยน What could I make bigger, make smaller? ให้มันใหญ่ขึ้นได้อย่างไรเล็กลงได้อย่างไร What could I eliminate? จะเอาอะไรออกไป What could I do in different order? จะทำให้มันเรียงเป็นลำดับใหม่ได้อย่างไร These are all things that help you think creatively. เป็นสิ่งที่เป็นคำถามนะครับที่ทำให้ช่วยให้เราเป็นคนที่คิดสร้างสรรค์มากขึ้น You want to try one more? อยากจะลองอีกครั้งหนึ่งไหมครับ One more? Okay. You see, these are like rings, like a chain. อยากจะเห็นนะครับเหมือนกับเป็นแหวนนะครับที่อยู่ควายกันเหมือนกับเป็นโซ่ And this is your task. นะครับตอนนี้ก็คือมีสิ่งที่จะให้ทำก็คือ Make a single connected chain, one chain, ให้ทำวงเหล่านี้ให้เป็นเหมือนกับเป็นโซ่เส้นเดียวกันหมดเลยยาวเลย by ครับ opening and then closing only 3 links. โดยการเขาเรียกว่าเปิดแหวนนะครับแล้วก็เอาไปเชื่อมอีกครั้งหนึ่งได้แค่3ครั้ง For example, ยกตัว if I open this one, ถ้าสมมุติว่าเปิดแหวนวงนั้นนะครับ I could connect it to that one. แล้วก็สามารถจะเชื่อม If I open that one, I could connect it to that one. ครับ If I open that one, I could connect it to that one. Uh-oh. มา But those are not connected. เพราะฉะนั้นถ้าเชื่อม3อันนี้มันก็ So หมด I ละ can only open 3. ให้ได้แค่3ครั้งครับเชื่อมแหวนได้3ครั้ง And the result is
all should be connected. แต่ว่าผลก็คืออยากจะให้ทั้งเส้นนะครับทั้งหมดน่ะเรียงเป็นเส้นเดียวกัน You think? Do you think you have it?มันจะมีคนได้แล้วนะครับ Oh, you do. You can open the last chain every cycle And then put and put connect between. each. Okay, so Okay. this, and we have the last chain, right? Open this one to together this one. You have it? You have it? Well, I wish we had more time ครับโอ้อยากจะให้มีเวลามากกว่านี้นะครับ because creativity sometimes takes some time. เพราะว่าความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นได้ก็บางครั้งมันต้องใช้เวลา But you are thinking about creativity แต่ว่าเรากำลังคิดถึงในเรื่องของการคิดสร้างสรรค์ and it will come. แล้วมันจะค่อยๆมาค่อยๆเกิดขึ้นนะครับ For example, this one. ครับยกตัวอย่างนะครับ You had to completely take things apart. บางครั้งอาจจะต้องเขาเรียกว่า The แยกกันออก difficulty มา was you were wanting to keep things together. ครับเพราะว่าโดยธรรมชาติเรามักจะชอบให้มันอยู่ด้วยกันนะครับ แต่บางครั้งเราต้องแยกมันออกมาครับ ถอนหายใจเลยนะฮะ Okay, we are over time already. เราก็หมดเวลาแล้วนะครับ เกินเวลาแล้วด้วย And so we will not talk about this or this or this or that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 . Yes, we must talk about this quickly. ครับเราจะพูดถึงตรงนี้นะครับอย่างรวดเร็ว What can you do to make more creativity? เราจะทำยังไงเพื่อที่จะมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น Number one, อย่างแรก value creativity in yourself and in others. ก็คือว่าเราต้องเห็นคุณค่านะครับของความคิดสร้างสรรค์ในตัวเองแล้วก็ When your คนอื่นด้วย student does something creative, celebrate. ถ้ามีอะไรที่มันคิดสร้างคือถ้านักศึกษาคิดสร้างสรรค์แล้วเราก็ชมเชยนะครับแล้วก็ฉลองกับความคิดนั้น Second, อย่างที่สองนะครับ be willing to take some risk. ก็คือว่ากล้าที่จะเสี่ยงนะครับกล้าที่จะเสี่ยง Oh, not life-threatening risk. ไม่ใช่ว่าเสี่ยง But if you never take เสียหาย any risk, you can't be creative. แต่ถ้าเราแบบไม่เสี่ยงเลยนะครับเราจะสร้างสรรค์ไม่ได้ Find your passions, เราต้องค้นพบความชอบของเรานะครับ things that you love to do. สิ่งที่เราชอบทำรักที่จะทำ Because when you are passionate about something, เพราะว่าถ้าเราชอบทำอะไรบางอย่างแล้วเนี่ย you will be creative. เราก็จะคิดสร้างสรรค์ในสิ่งนั้นได้ Encourage your students to get knowledge from different areas. ส่งเสริมนะครับให้ผู้เรียนนะครับสวงหาความรู้จากหลาย ๆ ด้าน This is very interesting, but actually creativity many times combines two areas. หลาย ๆ ครั้งนะครับความคิดสร้างสรรค์จะพูดถึงสองด้านด้วยกันรวมกัน For example, like music and chemistry. อย่างเช่นดนตรีกับเคมี To think about new ways of how molecules might interact.
พื่อที่จะคิดว่าอย่างเช่นโมเลกุลเนี่ยเชื่อมต่อกันสัมพันธ์กันอย่างไร Postpone evaluation until later in the process. บางครั้งอาจจะต้องรอเวลาไปสักพักหนึ่งก่อนที่จะสรุปก่อนที่จะประเมิน Launch your own creative spirit. คือสร้างนะครับจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจในการคิดสร้างสรรค์ในการ Talk to your students about creativity, แล้วก็พูดคุยกับนักศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ about how to be creative. เกี่ยวกับว่าจะเป็นคนที่คิดสร้างสรรค์ได้อย่างไร Help your students discover their passion. ช่วยให้นักศึกษาค้นพบนะครับความชอบของตัวเอง Tell your students it's okay to make some mistake. นะครับแล้วก็บอกนักศึกษาว่าผิดพลาดมันไม่เป็นไรหรอก Don't punish them with bad grade every time they make a mistake. นะครับพอเขาทำผิดแล้วอย่าไปลงโทษเขาโดยการเอาเกรด Remember, ไม่ดีให้ it's เขา important to learn something. นะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการเรียน And รู้ when อะไร you บางอย่าง learn, you will make some mistakes แต่ว่าเมื่อเราเรียน anytime. รู้เราจะทำผิดได้เสมอ Provide your students for both active and quiet times. ให้เวลากับนักศึกษานะครับเวลาที่เขาจะได้ทำได้สร้างสรรค์เวลาที่เขาจะหยุดพักด้วย Give your students quiet time to think. ให้เวลากับเขาให้เวลาเขาที่อยู่เงียบๆกับตัวเอง เพื่อเขาจะได้คิด Encourage your students to play with ideas, with objects. ส่งเสริมให้นักศึกษานะครับได้เล่นได้ลองเล่นลองทำนะครับกับสิ่งต่าง Be enthusiastic about new ideas. ๆมีความร้อนรนแล้วก็กระตือร้นกับความคิดใหม่ When you give your students assignments, give big options, a menu. ๆ เวลาเราให้การบ้านนักศึกษานะครับหรือว่างานเนี่ยให้เขาได้มีออปชันหลายๆอย่างนะครับเลือกทำได้ Like when you go to the restaurant, if they only have 3 items, you say, not very good restaurant. ถ้าเราไปร้านอาหารแล้วก็เห็นเมนูอยู่แค่3เมนูเองนะครับโอ้ร้านอาหารนี้คงไม่ดีแน่เลย So give them options. ครับให้ออปชันให้ทางเลือกกับเขาเยอะ Not every student has to do the same thing. ๆไม่ใช่ว่าทุกๆคนนักศึกษาทุกๆคนในห้องจะต้องทำอย่างเดียวกันทุกคนเลย Create thorns in the flesh. สร้างเรียกว่าสร้างหนามนะครับหนามที่จะทิ่ม Questions เขา that the student says, huh? How is that? สร้างคำถามให้เกิดขึ้นให้เขาคิดนะครับคิดวิเคราะห์คิดกับตัวเองว่ามันเป็นยังไง Encourage your students to use metaphors and analogies. ส่งเสริมให้นักศึกษานะครับใช้เรียกว่าการเปรียบเทียบเปรียบเปรยนะครับ Wow. Say something like, students, let's imagine, let's suppose. นะครับก็อาจจะบอกนักศึกษานะครับด้วยคำว่าลองจินตนาการด้วยสิลองสมมุติว่าอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ Help your students connect with other people that value creativity. นะครับช่วยให้เขาได้รู้จักกับคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ And here's the last chance แล้ว for ก็ today. นี่คือเรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ You have the rest of your life to be creative. But here is one I want you to, this is the challenge. โอเค This is your task. นะครับสิ่งที่จะให้ทำนะครับตอนนี้ I want you to divide the cake ตอนนี้ยังมีเค้กอยู่นะครับอยากจะให้แบ่งเค้กออก in 8 equal pieces. นะครับให้เป็น8ชิ้นละเท่ากันขนาดเท่ากัน By only cutting 3 straight lines. โดยการตัดนะครับตัดด้วยเส้นตรงแค่3ครั้ง3ตัดเท่านั้นเอง Okay? Raise your hand if you think you have it. ใครคิดได้ว่าทำได้ยกมือขึ้นนะครับ Okay. หรือว่าเห็นในโฆษณา Wow, คน more เห็น hands โฆษ are ณา coming. Yeah. I see some are even making the sign of what it's going to be. นะครับ โย่ หลายคนได้นะครับ Yeah. So, what did you think? I only gave you a few seconds. That wasn't fair. Did you think of one cut? Two cut? เฉลยแล้วนะครับ
and ตัดอย่างไรอีกครับอีกครั้งหนึ่ง 3 cut. นะครับ You have 8 equal pieces, only 3 straight cut. นะครับก็จะได้8ชิ้นนะครับโดยการ How many of you ทั้ง had thought of that? ใครคิดเป็นแบบนี้บ้างครับ Wow. It's emerging. It's coming. It's coming. นะครับเริ่มมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นแล้วนะแต่มือหัดสรร Okay. หลายชิ้นแล้วเนี่ย So, I will finish. I will finish. I will finish. I want to finish. Oh, please, quickly, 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 quickly. Okay. Here we go. Here we go. Creativity. Every person has creativity มนุษย์ทุกคนนะครับมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ในตัวเอง because we were created in the image of God. เพราะว่าเราถูกสร้างนะครับด้วยพระฉายาในพระฉายาของพระเจ้า And God is creative. และพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์พระองค์ทรงเป็นผู้สร้างสรรค์ And you say, okay, so what does the image of God mean? เพราะฉะนั้นเราจะถามว่าแล้วพระฉายาของพระเจ้าหมายความว่าอย่างไร Some people think the image of God is like the coin. บางคนอาจจะคิดว่าพระฉายาของพระเจ้าเหมือนกับเหรียญ Like on the money. เหมือนกับเหรียญนะครับที่อาจารย์ชูขึ้นมา And I think that that's a good analogy คิดว่าอันนี้เป็นการเปรียบเปรยที่ดี because even if the coin is lost, it still is valuable. ขอโทษนะครับเพราะว่าคงน่าจะเป็นคำเปรียบเปรยที่ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าถ้า It หากว่าเหรียญ does หาย not lose its value just because it is buried very deep. เหรียญมีค่าของตัวเองนะครับอาจจะไม่เสียค่าของเหรียญเลยถ้าว่า When เหรี you ยญหายไป discover หรือ it ว่า again, ถูกฝังแล้วก็พอเจ it อปั๊บ still has its value. ยังมีค่าในตัวเองอยู่ But maybe the image of God in us พระฉายาของพระเจ้าในตัวเรา is more like this. น่าจะเหมือนกับภาพนี้มากกว่า And you say, oh, what is that? บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะยังไง The mirror. กระจกไงครับ When you look in the mirror, พอเราส่องกระจกนะครับ what do you see? เราเห็นอะไร The image, right? เราเห็นรูป We are like the mirror. เราเป็นเหมือนกับกระจก We reflect God's image. เราสะท้อนพระเจ้านะครับ But the mirror only shows the image when it is facing the image. นะครับแต่ว่ากระจกนี้จะสะท้อนได้ก็ต่อเมื่อหันมายังผู้ที่ส่อง Do you understand? เราเข้าใจตรงนี้ใช่ไหม If ค you รับ take the mirror and you turn it away, it no longer reflects the image. เพราะว่าถ้าเราหันกระจกออกไปก็คงจะไม่ได้สะท้อนผู้ส่องแน่นอน I think the same in our life. เหมือนกันนะครับในชีวิตของเรา If we want to reflect the image of God, หากว่าเรานะครับอยากที่จะสะท้อนพระฉายาของพระเจ้า like the mirror, we must be facing God, ถ้าเราเป็นกระจกเพราะฉะนั้นเราจะต้องหันไปยังพระเจ้า looking to God. มองไปยังพระองค์ Then we will experience in our life the image of God. แล้วก็ชีวิตของเรานะครับจะเป็นผู้ที่สะท้อนลักษณะของพระองค์ So, courage. เพราะฉะนั้นนะครับขอให้เราได้ Courage to be creative. มีกล้านะครับกล้าที่จะเป็นคนคิดสร้างสรรค์ May God bless you as you look to Him. ขอพระเจ้าทรงอวยพรขณะที่เราได้มองไปยังพระองค์นะครับ